นี่คือภาพโลกในยุคแรกหน้าตามันไม่ได้ใกล้เคียงกับปัจจุบันเลยกว่าจะมาเป็นแบบที่เราเห็นในวันนี้โอกาสมันเพียง1 ในล้านเท่านั้นมันไม่มีป่าไม่มีมหาสมุทรไม่มีชีวิตมันเคยเป็นเพียงก้อนหินนุ่มๆที่ร้อนจัดคือดาวเพลิงที่เต็มไปด้วยภูเขาไฟแมกมาและอุกกาบาตแต่ก่อนจะไปถึงตรงนั้นเราจะขอพาคุณย้อนกลับไปจุดเริ่มต้นที่แท้จริงเพราะก่อนจะมีจักรวาลก่อนจะมีดวงดาวหรือแม้แต่แสงแดดช่วงเวลานี้มันว่างเปล่าไม่มีเวลาไม่มีพื้นที่ไม่มีพลังงานไม่มีแม้แต่คำว่าไม่มีแต่จู่ๆก็มีบางอย่างเกิดขึ้นการสั่นของสุญญากาศควอนตัมหรืออะไรก็ตามที่เราไม่มีวันเข้าใจและมันได้อุบัติขึ้นนี่คือจุดเริ่มต้นของทุกสิ่งเพราะจุดเล็กจิ๋วเพียงจุดเดียวเล็กกว่าจุดตัวไอบนคีย์บอร์ดแต่มีความหนาแน่นที่สุดเท่าที่ฟิสิกส์จะจินตนาการได้ในเสี้ยววินาทีนั้นพลังงานซิงคูลาริตี้ก็ระเบิดออกไม่มีอะไรที่สามารถวัดความรุนแรงของมันได้เลยมันไม่ใช่การระเบิดในอวกาศแต่เป็นอวกาศต่างหากที่ระเบิดตัวเองและแล้วพื้นที่เวลาก็ถือกำเนิดขึ้นพร้อมกับพลังงานมวลและกฎของฟิสิกส์ช่วง3 นาทีแรกของจักรวาลวินาทีแรกอุณหภูมิสูงกว่าล้านองศาพลังงานแปลงเป็นอนุภาคควาร์กกวอน 0.0001 วินาทีแรกควาร์กรวมตัวเป็นโปรตอนนิวตรอน1 วินาทีต่อมาเกิดนิวเคลียสของไฮโดรเจนและฮีเลียมผ่านมา3 นาทีอุณหภูมิลดลงพอให้นิวเคลียสอยู่รอดได้แต่ก็ยังไม่มีแสงเพราะอิเล็กตรอนยังล่องลอยอยู่ไม่จับกันเป็นนิวเคลียส 380,000 ปีหลังเหตุการณ์บิ๊กแบงแสงแรกของจักรวาลอิเล็กตรอนเริ่มจับตัวกับโปรตอนเกิดเป็นอะตอมแสงจึงสามารถเดินทางได้อย่างอิสระและนี่คือแสงแรกของจักรวาลที่เราตรวจจับได้ในทุกทิศทางเรียกว่า Cosmic Microwave Background หรือ CMB จักรวาลเริ่มกลายเป็นทะเลของไฮโดรเจนที่แสงสว่างสามารถผ่านได้200 ล้านปีต่อมาดาวดวงแรกปรากฏกลุ่มก๊าซเริ่มรวมตัวกันจนกลายเป็นแรงโน้มถ่วงทำให้เกิดดาวฤกษ์ดวงแรกเป็นแสงแรกในจักรวาลดาวเหล่านี้มีขนาดใหญ่อยู่ไม่นานแต่ปล่อยพลังงานและธาตุหนักอีก 1,000 ล้านปีกาแล็กซีแรกเริ่มรวมตัวดาวรวมกลุ่มเป็นกาแล็กซีจักรวาลเริ่มมีโครงสร้างใหญ่เช่นกาแล็กซีทางช้างเผือกดาวรุ่นแรกได้ตายไปกระจายแร่ธาตุหนักออกมาเช่นคาร์บอนและเหล็กสิ่งเหล่านี้คือวัตถุดิบสำหรับดาวรุ่นต่อไป 9,000 ล้านปีหลังจากบิ๊กแบงระบบสุริยะเริ่มก่อตัวเศษซากของดาวรุ่นก่อนรวมตัวเป็นเมฆก๊าซและฝุ่นก้อนเมฆนี้ยุบตัวจนกลายเป็นดวงอาทิตย์ตรงกลางมีฝุ่นรอบๆหลอมรวมกลายเป็นดาวเคราะห์ต่างๆรวมถึงโลกของเราด้วยเมื่อประมาณ 4.6 พันล้านปีก่อนนับจากปัจจุบันโลกเริ่มก่อตัวจากเศษฝุ่นและเศษซากของระบบสุริยะที่ไม่สมบูรณ์ฝุ่นได้หมุนวนและรวมตัวแน่นขึ้นจนเกิดแรงโน้มถ่วงมหาศาลและสิ่งที่ได้ก็คือไม่ใช่โลกสีฟ้าแต่คือดาวสีแดงเรืองแสงที่ร้อนกว่าเตาหลอมใดๆที่เคยมีมาภูเขาไฟพ่นลาวาทุกทิศทางแทบไม่มีที่ปลอดภัยให้สิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่ได้เลยพื้นผิวก็ไม่มีความแข็งและในทุกๆชั่วโมงจะมีหินอวกาศจำนวนมหาศาลพุ่งชนเข้ามาตลอดเวลาแบบไร้ทิศทางบางลูกอาจใหญ่เท่าตึกใบหยกบางลูกอาจใหญ่เท่าเมืองถ้าโดนเข้าไปในปัจจุบันรับรองได้ว่ามนุษย์ได้สูญพันธุ์อย่างแน่นอนเรื่องพวกนี้มันเกิดขึ้นจากความบังเอิญหรือจะเกิดขึ้นจากความตั้งใจก็ตามแต่เพราะโชคร้ายหน่อยที่มีดาวเคราะห์ขนาดเท่าดาวอังคารที่ชื่อว่าเทียได้พุ่งชนโลกในช่วงที่วัยกำลังอ้อโดนรอบนี้เข้าไปบอกได้เลยว่าบานเบิกเพราะก่อนหน้านี้มันแค่หยุ่มหยิมเพียงเท่านั้นแรงกระแทกครั้งนี้สั่นสะเทือนทำให้โลกของเราแตกเป็นเสียงโชคดีที่ไม่แหลกละเอียดชิ้นส่วนของมันได้ผสมเข้ากับโลกและมีบางส่วนลอยออกไปในอวกาศและสุดท้ายก็กลายมาเป็นดวงจันทร์น้องเล็กที่โคจรอยู่รอบเรามาถึงทุกวันนี้เราต้องขอบคุณมันเพราะถ้าไม่มีมันก็จะไม่มีเราเหมือนกันนี่คือจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่เพราะดวงจันทร์จะทำหน้าที่ช่วยคุมแรงโน้มถ่วงเพิ่มสมดุลทำให้โลกค่อยๆสงบลงแต่แค่นี้มันยังไม่เพียงพอที่จะทำให้โลกน่าอยู่ขึ้นในช่วงเวลานั้นมีฝนดาวตกมากมายพุ่งเข้าชนอยู่ตลอดเวลาจึงทำให้โดนหินอวกาศนี้อยู่เรื่อยๆโดยไร้เกราะป้องกันฟังดูแล้วแม่งโคตรจะเลวร้ายหรืออาจจะโชคดีก็ได้นะก็มีอุกกาบาตหลายลูกนำของขวัญชิ้นสำคัญมาด้วยนั่นก็คือน้ำของขวัญจากพระเจ้าบรรดาหินอุกกาบาตเหล่านั้นได้พาน้ำจำนวนมหาศาลมาด้วยพร้อมกับดาวหางน้ำแข็งเมื่อมันพุ่งชนโลกน้ำแข็งก็จะละลายกลายเป็นน้
น้ำก็จะเป็นไอจนก่อตัวเป็นเมฆพอสะสมตัวมากพอก็จะตกลงมาเป็นฝนและฝนที่ว่านี้มันไม่ได้ตกแค่วันเดียวหรือปีเดียวแต่มันตกติดต่อกันตลอดต่อเนื่องเป็นเวลากว่าแสนปีทำให้ทะเลค่อยๆก่อตัวขึ้นแมกมาเริ่มเย็นตัวลงโลกค่อยๆปรับสมดุลจากความรุนแรงระดับนรกสู่ความชื้นและความเย็นจนกลายเป็นดาวเคราะห์ดวงเดียวในระบบสุริยะที่มีน้ำในสถานะของเหลวจำนวนมหาศาลและในน้ำนั้นก็อาจจะมีบางสิ่งที่รอกำเนิดอยู่แบคทีเรียบางตัวสามารถอยู่รอดได้ในอวกาศและมันอาจมาพร้อมกับอุกกาบาตมันคือเมล็ดพันธุ์พืชจากแดนไกลแรกๆมันอาจจะอยู่ไม่รอดเพราะร้อนเกินไปแต่พอโลกเริ่มเย็นตัวลงแบคทีเรียเหล่านั้นสามารถมีชีวิตอยู่ได้ในอุณหภูมิสุดขั้วปรับตัวและวิวัฒนาการได้มันเริ่มก่อตัวในทะเลลึกมันคือบางสิ่งที่เล็กเกินกว่าตาจะมองเห็นคือจุดเริ่มต้นของชีวิตทั้งหมดที่เคยเกิดขึ้นบนโลกใบนี้เป็นไปได้ว่ามันอาจถือกำเนิดในจุดที่เรียกว่า Hydrothermal Vents หรือช่องระบายความร้อนใต้ทะเลลึกที่แห่งนั้นมีความร้อนสูงมากและมีแรงดันมหาศาลแต่กลับเต็มไปด้วยแร่ธาตุที่จำเป็นต่อปฏิกิริยาเคมีและในสภาพสุดขั้วนั่นเองโมเลกุลธรรมดาก็ได้เริ่มรวมตัวกลายเป็นโครงสร้างที่ซับซ้อนขึ้นจนสามารถจำลองตัวเองได้เมื่อโลกกำเนิดแล้ว800 ล้านปีเริ่มเอื้อต่อสิ่งมีชีวิตนี่คือเซลล์แรกสิ่งมีชีวิตชนิดแรกบนโลกไม่มีปีกไม่มีตาไม่มีสมองแต่มันสามารถดูดพลังงานเติบโตและแบ่งตัวเพื่อสืบทอดลักษณะของตัวเองนี่คือพื้นฐานของคำว่าชีวิตมันมีชื่อเรียกว่าโพแคริโอตสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวไม่มีนิวเคลียสอยู่ได้ในน้ำทะเลร้อนจัดหรือในสภาพแวดล้อมสุดขั้วพวกมันสามารถครองโลกได้อยู่เป็นพันล้านปีหรือเรียกได้ว่าเป็นบรรพบุรุษที่แท้จริงของทุกสรรพสิ่งไม่ว่าจะเป็นมนุษย์พืชหรือสัตว์แม้แต่ตัวคุณล้วนมีต้นทางมาจากสัตว์เซลล์เดียวใต้ทะเลลึกจากทะเลเพลิงสู่ทะเลน้ำจากโมเลกุลเคมีสู่สิ่งมีชีวิตแรกจากจุดเล็กๆที่ไม่มีใครมองเห็นกลายเป็นจุดเปลี่ยนครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของโลกใบนี้และทุกชีวิตบนโลกรวมถึงตัวของคุณมันเริ่มจากผลลัพธ์ของจุดเล็กๆตรงนี้นี่แหละหลังจากสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวเซลล์แรกถือกำเนิดขึ้นโลกก็ใช้เวลาประมาณ 3,200 ล้านปีณขณะนี้โลกมีอายุได้ประมาณ 4,000 ล้านปีแล้วมันได้เรียนรู้สิ่งใหม่ที่ไม่เคยเกิดขึ้นในจักรวาลนี้มาก่อนมันเริ่มรวมตัวกันจาก1เซลล์เป็น2เป็น4และเป็น100สิ่งมีชีวิตนี้เริ่มรู้จักแบ่งงานกันทำบางเซลล์ทำหน้าที่ดูดสารอาหารและขับของเสียออกบางเซลล์เริ่มทำหน้าที่เคลื่อนไหวนี่คือวิวัฒนาการของระบบจุดเริ่มต้นของหัวใจตับและสมองและร่างกายทั้งหมดที่เรารู้จักในวันนี้หลังจากนั้น60 ล้านปีหรือประมาณ541 ล้านปีก่อนถ้านับจากปัจจุบันมันก็มาถึงยุคแห่งการอุบัติของสิ่งมีชีวิตหรือ Cambrian Explosion ทันใดนั้นสิ่งมีชีวิตรูปร่างแปลกขึ้นบางตัวเหมือนหนอนหลายข้อบางตัวมีเปลือกและบางตัวมีขามีตาเป็นครั้งแรกสิ่งมีชีวิตบนโลกเหมือนถูกเร่งสปีดด้วยความเร็วความหลากหลายพุ่งพรวดในเวลาไม่ถึง20 ล้านปีเปรียบเทียบกับตัวเรามันอาจดูนานแต่ในความเป็นจริงมันคือเสี้ยวพริบตาเดียวของอายุโลกสัตว์ตัวแรกเริ่มปรากฏเรียกกันว่า Cambrian Explosion คือช่วงเวลาที่สิ่งมีชีวิตหลากหลายชนิดระเบิดวิวัฒนาการอย่างรวดเร็วในทะเลประกอบไปด้วยแมงกะพรุนโบราณไทโลไบต์สัตว์จำพวกอาร์โทพอดมีเปลือกแข็งเป็นข้อคล้ายกับกั้งมันมีตาแบบดั้งเดิมที่สุดในสัตว์บางชนิดใหญ่เท่าแมวคือฟอสซิลยอดนิยมที่สุดในโลกเลยนะต่อมาแอนโอมาโลคาลิสหนึ่งในนักล่ารายแรกของโลกมีตา360 องศาและหนวดใช้จับเหยื่อบางตัวยาวได้ถึง1 เมตรใหญ่สำหรับสัตว์ในยุคนั้นวอร์มรูปร่างประหลาดเช่นพอลุกซิเกเนียมีตัวเหมือนหนอนขาตั้งตรงหลายคู่ไม่รู้ว่ามันเดินยังไงหรือหัวอยู่ไหนนักวิทยาศาสตร์ต้องใช้เวลาหลาย10 ปีกว่าจะรู้ที่คิดว่ามันเป็นหัวสรุปมันคือหางสัตว์นุ่มนิ่มเช่นโอพาบิเนียมันมีดวงตา5 ดวงปากยื่นเป็นงวงยาวใช้คีบอาหารหน้าตาเหมือนสิ่งมีชีวิตจากต่างดาวอะไรประมาณนั้นแล้วก็พิกเกียสัตว์มีกระดูกสันหลังตัวแบนเหมือนปลาไหลยังไม่มีกระดูกแต่มีโครงสร้างคล้ายแกนหลังเชื่อว่าเป็นต้นกำเนิดของสัตว์มีกระดูกสันหลังทั้งหมดรวมถึงมนุษย์โลกในยุคนั้นยังไม่มีผืนดินไม่มีพืชมีเพียงความเงียบงันแต่ในใต้ท้องทะเลลึกคือสงครามแห่งการวิวัฒนาการที่กำลังต่อสู้กันอย่างเมามันช่วงประมาณ360 ถึง 400 ล้านปีก่อนคือการกำเนิดของบรรพบุรุษสัตว์บกปลาบางชนิดในทะเลน้ำตื้นเริ่มมีคีบแข็งคล้ายขาใช้คำยันตัวเองพวกมันคือบรรพบุรุษของสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกและเป็นชนิดแรกที่กล้าขึ้นฝั่งโลกบนบกในตอนนั้นไม่มีอะไรเลยไม่มีหญ้าไม่มีต้นไม้
ไม่มีสิ่งมีชีวิตใดอยู่ข้างบนการขึ้นฝั่งจึงเป็นเหมือนการก้าวขึ้นไปอยู่บนดาวดวงใหม่ที่ไร้เสียงแต่เต็มไปด้วยโอกาสสัตว์บางตัวเริ่มมีปอดเพื่อหายใจในอากาศคีบค่อยๆเปลี่ยนเป็นขาเกล็ดก็ค่อยๆหายไปวิวัฒนาการก็ผลักพวกมันให้เดินหน้าต่อเพราะโลกใบนี้เคยเป็นของสิ่งมีชีวิตใต้ทะเลจนวันหนึ่งที่มีบางตัวกล้าขึ้นมาบนฝั่งและไม่มีใครกลับลงไปอีกเลยชีวิตได้เริ่มต้นบทใหม่บนผืนดินที่เคยว่างเปล่าเรื่องราวต่อจากนั้นก็คือการวิวัฒนาการของโลกบกสิ่งมีชีวิตเริ่มตั้งรกรากบนแผ่นดินโลกใช้เวลานานหลายร้อยล้านปีค่อยๆหล่อหลอมเงื่อนไขบางสิ่งบางอย่างจนได้ครบและวิวัฒนาการแต่แล้ว252ล้านปีก่อนโลกได้เกิดการสูญพันธุ์ครั้งใหญ่ตอนปลายยุคเพอร์เมียนหรือเรียกอีกชื่อว่า The Great Dying เป็นการสูญพันธุ์รุนแรงที่สุดในประวัติศาสตร์ของโลกมันเกิดจากภูเขาไฟขนาดมหึมาในไซบีเรียระเบิดต่อเนื่องนานหลายแสนปีปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์จำนวนมหาศาลอุณหภูมิของโลกเพิ่มขึ้นมากกว่า 5-10 องศามหาสมุทรก็ขาดออกซิเจนสิ่งมีชีวิตในทะเลก็ตายเกือบหมดและเกิดฝนกรดจากก๊าซซัลเฟอร์ผลเสียของมันก็คือพืชไม่สามารถอยู่ได้ห่วงโซ่อาหารก็ล่มสลายโอโซนเสียหายรังสี UV ส่งถึงผิวโลกได้มากกว่าปกติสรุปสิ่งมีชีวิตบนโลกสูญพันธุ์กว่า 95% ของทุกสายพันธุ์เป็นการรีเซ็ตระบบชีวิตบนโลก1 ใน 5 ครั้งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดสิ่งมีชีวิตที่เหลือรอดเป็นเพียงกลุ่มเล็กๆเช่นสัตว์เลื้อยคลานขนาดเล็กสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกและมันก็เป็นเรื่องดีเพราะนับจากนี้โลกก็ว่างเพียงพอสำหรับสิ่งมีชีวิตที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมาพวกมันมีเสียงคำรามกึกก้องมีลำตัวใหญ่กว่าบ้านและบางตัววิ่งเร็วกว่าเสือในปัจจุบันซะอีกนี่คือยุคไทแอสซิกเมื่อประมาณ250ล้านปีก่อนโลกเพิ่งฟื้นจากการสูญพันธุ์ครั้งใหญ่ได้วิวัฒนาการสร้างผู้เล่นใหม่ขึ้นมากลุ่มสัตว์เลื้อยคลานที่ยืนตัวตรงและสามารถเดินได้ด้วย2ขาเพราะมันเริ่มจากตัวเล็กวิ่งเร็วล่าเหยื่อเก่งและค่อยๆวิวัฒนาการขึ้นมาเรื่อยๆจากตัวเท่าแมวก็กลายเป็นตัวเท่าเสือและกลายเป็นทีเล็กที่สูงกว่าตึก4ชั้นช่วงเวลานี้คือโลกอาณาจักรจูราสสิกถูกยึดโดยไดโนเสาร์มีทั้งตัวกินพืชกินเนื้อไดโนเสาร์คอยาวตัวมีเกราะวิ่งเป็นฝูงมีสติปัญญาสูงมันมีมากกว่า 50,000 สายพันธุ์แต่ที่ตั้งชื่อแล้วก็มีประมาณ 1,500 ชนิดและยังมีที่ขุดไม่เจออีกเพียบบางชนิดมันอาจไม่เคยทิ้งร่องรอยของฟอสซิลไว้เลยด้วยซ้ำไดโนเสาร์แบ่งออกเป็น2กลุ่มหลักได้แก่ซอริเซียสะโพกแบบกิ้งก่ากลุ่มกินเนื้อเช่นทีเล็กเวโรซิแรปเตอร์เทโลพอดกลุ่มคอยาวกินพืชซาโลพอดเบคิโอซอรัสและอะเพโทซอรัสหมวดหมู่ที่2ก็คือออนิทิเซียสะโพกแบบนกพวกมันกินพืชทั้งหมดเช่นสเตโกซอรัสไทรเซอราทอปส์อันคิโลซอรัสฮาร์ดโลซอรัสหัวเป็ดพวกมันครองโลกได้นานกว่า160ล้านปียาวกว่ามนุษย์ที่เคยอยู่บนโลกเป็นพันเท่าหลายคนอาจไม่รู้เพราะไม่มีใครเคยเล่าเรื่องนี้เพราะขี้ของไดโนเสาร์มีบทบาทสำคัญต่อโลกของเราเป็นอย่างมากเพราะมันช่วยในการเจริญเติบโตในพันธุ์พืชและระบบนิเวศในยุคดึกดำบรรพ์ด้วยเหตุผลที่ว่าไดโนเสาร์มันแล้วเลี่ยราดไปทั่วทำให้พืชเจริญเติบโตและทำไมมันถึงช่วยให้เจริญเติบโตล่ะของมันเพิ่มธาตุอาหารให้กับดินมันเต็มไปด้วยไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมและก็แร่ธาตุอื่นๆมากมายเมื่อมันสลายตัวก็กลายเป็นปุ๋ยธรรมชาติดีๆนี่เองโดยเฉพาะในป่าร้อนชื้นที่ต้นไม้โตไวและต้องการแร่ธาตุอาหารจำนวนมากของมันทำหน้าที่กระจายเมล็ดพืชไดโนเสาร์กินพืชเข้าไปเมล็ดถูกย่อยไม่หมดหรอกนะเมื่อลำไส้มันขับออกมาเมล็ดพืชออกเดินทางไปทั่วโลกพร้อมปุ๋ยในตัวเรียกได้ว่าอุดมสมบูรณ์กันเลยทีเดียวมันช่วยให้ป่าในยุคนั้นขยายตัวและครอบคลุมเป็นบริเวณกว้างมันคือระบบหมุนเวียนของชีวิตคือธรรมชาติที่สมบูรณ์แบบและมันยังมีข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือฟอสซิลของไดโนเสาร์ยังช่วยให้นักวิทยาศาสตร์รู้ได้ว่าไดโนเสาร์ตัวนั้นกินอะไรเข้าไปมีระบบย่อยอาหารแบบไหนอาศัยอยู่ในภูมิประเทศแบบไหนรู้ได้แม้กระทั่งระบบนิเวศโดยรอบมีพืชชนิดใดบ้างในยุคนั้นในยุคนี้พืชป่าปกคลุมโลกหนาแน่นเป็นป่าในยุคโบราณที่เจริญเต็มที่แมลงก็เริ่มวิวัฒนาการตามระบบนิเวศสมบูรณ์ที่สุดตั้งแต่มีโลกนี้มาไดโนเสาร์มันไม่ได้เป็นแค่สัตว์ดึกดำบรรพ์เท่านั้นพวกมันคือหนึ่งในชัยชนะของวิวัฒนาการและบางสายพันธุ์ของพวกมันยังมีชีวิตมาถึงทุกวันนี้นั่นก็คือนกไดโนเสาร์ปกครองโลกมานานกว่า160ล้านปีพวกมันใหญ่แข็งแรงและปรับตัวกับโลกได้ทุกรูปแบบไม่มีสิ่งมีชีวิตใดในยุคนั้นเทียบพวกมันได้เลยยกเว้นสิ่งหนึ่งที่ไม่มีชีวิตมันก็คืออุกกาบาตยักษ์
เมื่อ 66 ล้านปีก่อนสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นอุกกาบาตยักษ์ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางกว่า 10 กิโลเมตรหรือเกือบเท่าเกาะภูเก็ตทั้งเกาะพุ่งเข้าชนโลกด้วยความเร็วกว่า 70,000 กิโลเมตรต่อชั่วโมงมันตกที่แถบยูคาทานประเทศเม็กซิโกในปัจจุบันและมันได้เปลี่ยนโลกไปตลอดกาลผลกระทบของมันเท่ากับพลังงานระเบิดปรมาณูกว่าพันล้านลูกแรงกระแทกของมันทำให้เกิดขึ้นยักษ์สูงเกือบ 4,500 เมตรความสูงมันเท่ากับตึกใบหยก 15 ตึกมาเรียงต่อกันและคลื่นก็จะลดระดับลงไปตามระยะทางแต่มันก็ยังสูงกว่า 200 เมตรอยู่ดีหรือแรงกว่าสึนามิที่ไทยกว่า 10-20 เท่ามันเดินทางด้วยความเร็วกว่า 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงไม่มีอะไรที่จะหนีมันพ้นความรุนแรงของน้ำมันสามารถตัดขาของคุณได้ในพริบตาก็เคยมีการขุดพบซากของไดโนเสาร์ถูกตัดขาโดยเฉียบพลันโดยมีสาเหตุมาจากความแรงของคลื่นสึนามิแต่นี่มันไม่ใช่หายนะเดียวของโลกนะครับเพราะหลังจากอุกกาบาตลงแล้วเกิดไฟไหม้ทั่วโลกเท่าฐานได้ลอยขึ้นปกคลุมท้องฟ้านานนับปีแสงแดดไม่สามารถส่องถึงพื้นโลกได้เลยหลังจากนั้นพืชก็ตายสัตว์ตายระบบนิเวศพังทลายโลกเข้าสู่ฤดูหนาวนิวเคลียร์อุณหภูมิลดลงเฉียบพลันไดโนเสาร์หลายสายพันธุ์ได้ตายทันทีโดยเฉพาะกลุ่มใหญ่บางกลุ่มก็อาจรอดในช่วงแรกๆโดยเฉพาะไดโนเสาร์ขนาดเล็กอาจรอดจากไฟฝุ่นขึ้นยักษ์ในช่วงแรกแต่มาเจอฤดูหนาวของโลกที่ไม่มีแสงไม่มีอาหารเลยค่อยๆตายไปเองในช่วงหลายปีต่อมาสรุป 75% ของสิ่งมีชีวิตสูญพันธุ์เกือบหมดโดยเฉพาะไดโนเสาร์ที่ไม่สามารถบินได้สูญพันธุ์หมดกลุ่มเทเลพอร์ตขนาดเล็กที่มีขนวิวัฒนาการต่อเป็นนกในยุคใหม่แปลว่าญาติที่เหลือรอดของไดโนเสาร์ก็คือนกในปัจจุบันในเวลาใกล้เคียงกันภูเขาไฟเดคแคนทัฟส์ระเบิดในอินเดียราวๆ 100,000 ปีหลังจากอุกกาบาตชนมันได้ปล่อยก๊าซพิษและเกิดฝนกรดทำให้เกิดอาการโลกร้อนเรื้อรังหลังจากผ่านความหนาวโลกจึงเจอทั้งแช่แข็งและการอบร้อนพิษในเวลาเดียวกันสายพันธุ์หลักของไดโนเสาร์ค่อยๆหายไปจนหมดโดยเฉพาะหลังภูเขาไฟระเบิดเรื่อยๆและระบบนิเวศไม่ฟื้นสรุปคืออุกกาบาตเท่ากับเหตุเปิดฉากการสูญพันธุ์ของไดโนเสาร์ใช้เวลาต่อเนื่องหลายหมื่นปีถึงแสนปีโลกเคยถูกปกครองโดยสิ่งมีชีวิตที่ไม่มีใครกล้าท้าทายแต่กลับจบลงด้วยหินก้อนหนึ่งจากอวกาศแต่นั่นคือการเปิดทางสู่สิ่งมีชีวิตสายพันธุ์ใหม่ที่เริ่มเบ่งบานผู้รอดชีวิตกลุ่มเล็กๆจะค่อยๆพัฒนาขึ้นจนในที่สุดวิวัฒนาการนำไปสู่สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเช่นบรรพบุรุษของหนูหน้าตาคล้ายชะมดอาศัยอยู่ในโพรงดินกินได้หลายอย่างไม่ต้องพึ่งแสงแดดแต่คุณต้องไม่เชื่อแน่ๆเพราะสัตว์อีกชนิดหนึ่งก็คือแมลงสาบมันคือหนึ่งในแมลงที่ทนทานที่สุดในโลกมีมาตั้งแต่ยุคไดโนเสาร์ฟอสซิลของมันพบอายุเกิน300 ล้านปีมันสามารถอยู่ได้โดยไม่มีอาหารได้หลายสัปดาห์ทนรังสีทนสารพิษและรอดจากอุณหภูมิสุดขั้วได้ดังนั้นพวกมันจึงรอดได้หลังโลกเจอหายนะแต่ในความเป็นจริงนั้นยังมีสิ่งมีชีวิตอีกหลายกลุ่มที่รอดเช่นนกบางชนิดวิวัฒนาการมาจากไดโนเสาร์กลุ่มเดลบอทสัตว์น้ำลึกบางชนิดแพลงก์ต้นทะเลสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบกบางกลุ่มและหลังจากนี้จะนำไปสู่การกำเนิดมนุษย์ในพาร์ทต่อไปหลังจากที่อุกกาบาตพุ่งชนโลกและภูเขาไฟเดคแคนแทรปปะทุทำให้โลกเกิดฤดูหนาวนิวเคลียร์และการอบร้อนแบบพิษแบบต่อเนื่องเหตุการณ์นี้ทำให้สิ่งมีชีวิตสูญพันธุ์ไปเกือบหมดเช่นไดโนเสาร์จึงทำให้เกิดพื้นที่ว่างเพียงพอสำหรับสิ่งมีชีวิตตัวเล็กๆอย่างบรรพบุรุษของหนูนี่คือการรีเซ็ตเผ่าพันธุ์สิ่งมีชีวิตครั้งใหญ่ที่สุดในโลกเมื่อไดโนเสาร์ล่มสลายโลกได้เริ่มต้นบทใหม่ของชีวิตผู้รอดชีวิตไม่ได้ยิ่งใหญ่ไม่ได้แข็งแรงแต่พวกเขาปรับตัวเก่งพวกมันคือสิ่งมีชีวิตกลุ่มเล็กๆที่ซ่อนอยู่ใต้ดินอาศัยอยู่ในรูในโพรงออกหากินตอนกลางคืนกลายเป็นสิ่งที่โลกจะฝากความหวังเอาไว้พวกมันคือสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนี่คือยุคพาเลโอซีนเมื่อ 66-56 ล้านปีก่อนคือวันที่โลกเริ่มหายใจอีกครั้งโลกเพิ่งผ่านการสูญพันธุ์ครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์อุกกาบาตขนาด 10-15 กิโลเมตรพุ่งชนโลกที่คาบสมุทรยูคาทานปล่อยพลังงานมหาศาลทำให้โลกเกิดไฟไหม้ฝุ่นควันปกคลุมโลกเป็นเวลากว่าหลายปีโลกในวันนั้นมืดเย็นและเงียบอย่างน่าขนลุกไดโนเสาร์ก็สูญพันธุ์กว่า 75% ของทุกสายพันธุ์สัตว์เลื้อยคลานในทะเลนักล่าบนบกนกบางกลุ่มก็หายไปจนหมดและในความเงียบงันนั้นโลกก็ได้ฟื้นตัวหลังจาก 1-2 แสนปีก่อนการฟื้นตัวอย่างช้าๆของพืชพันธุ์เฟิร์นมอสและพืชทนแล้งเริ่มกลับมาหลังเหตุการณ์ประมาณเกือบ 200,000 ปี
พืชดอกเริ่มกระจายป่าฝนยุคแรกๆเริ่มก่อตัวอีกครั้งและรอให้สิ่งมีชีวิตใหม่ๆปรากฏตัวเพียงไม่นานเจ้าหนูตัวจิ๋วก็ได้ครองโลกหลังจากไดโนเสาร์ตายหมดสิ่งมีชีวิตที่แทบไม่เคยถูกพูดถึงกลับกลายเป็นตัวละครหลักของเรื่องนี้พวกมันคือสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดเล็กคล้ายหนูชะมดกระรอกหลายสายพันธุ์มีน้ำหนักถึง500 กรัมพวกมันเคยอยู่ใต้ดินหากินหัวค่ำกลางคืนและหลักๆต้องคอยวิ่งหนีไดโนเสาร์ใจร้ายจังนะโอเคแต่เมื่อไดโนเสาร์หายไปพวกมันขึ้นมาเดินกลางวันได้วิ่งบนดินปีนต้นไม้คำถามที่ตามมาคือทำไมสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมถึงรอดหลักๆก็คือพวกมันตัวเล็กใช้พลังงานน้อยอยู่ใต้ดินเลยรอดจากไฟไหม้กินพืชได้หลากหลายไม่ขึ้นอยู่กับพืชสายพันธุ์เดียวมันคือแบล็กกิลตัวจริงแห่งยุคพาเลโอซีนพวกมันใช้ชีวิตอย่างผาสุกไม่ต้องคอยวิ่งหนีอีกแล้วสมองเริ่มใหญ่โตขึ้นเรื่อยๆพฤติกรรมของมันเริ่มซับซ้อนขึ้นไม่รวมถึงมีโคอาล่านะอันนี้น่าจะผิดสูตรมันมีขนสามารถรักษาอุณหภูมิร่างกายได้มันเลี้ยงลูกด้วยนมดูแลลูกของตัวเองนานขึ้นเรียนรู้พฤติกรรมจากพ่อแม่ได้สมองมันก็ใหญ่ขึ้นเพื่อใช้ในการแก้ปัญหาและเอาตัวรอดและนั่นแหละคือจุดตั้งต้นของสัตว์ที่ฉลาดซึ่งในอนาคตจะกลายเป็นลิงและมนุษย์จากใต้ดินสู่ยอดไม้สัตว์ที่เปลี่ยนบทบาทหลังไดโนเสาร์เมื่อไม่มีนักล่าอย่างทีเล็กโลกก็เปิดทางให้สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมทดลองเส้นทางใหม่ๆในการเอาตัวรอดบางชนิดเลือกอยู่บนดินบางชนิดกลับลงน้ำและบางชนิดขึ้นต้นไม้นี่คือจุดเปลี่ยนแห่งการปีนป่ายเกิดจากพืชพันธุ์กลับมาอุดมสมบูรณ์ขึ้นมีป่ารกทึบมากขึ้นบนต้นไม้มีอาหารไม่ว่าจะแมลงและผลไม้พื้นดินเริ่มมีนักล่าขนาดกลางรูปแบบใหม่พวกมันจึงหนีขึ้นที่สูงมันปลอดภัยกว่าการปีนต้นไม้ของพวกมันไม่ได้แค่เปลี่ยนที่อยู่แต่เป็นการเปลี่ยนวิธีคิดโลก3 มิติเท่ากับสมองต้องทำงานมากขึ้นมันเริ่มมีพัฒนาการดวงตามือและสมองดวงตาที่ยื่นไปข้างหน้าเป็นการมองแบบสเตอริโอสโคปิกมีนิ้วมือที่สามารถงอได้จับกิ่งไม้ได้แน่นขึ้นสมองประมวลผลกับเส้นทางซับซ้อนเริ่มมีความจำเป็นเลิศและการวางแผนที่ซับซ้อนกลุ่มสัตว์เหล่านี้จะพัฒนาไปเป็นไพรเมทบรรพบุรุษของลิงและมนุษย์เมื่อไดโนเสาร์สูญพันธุ์ไปโลกไม่ได้ว่างเปล่าอย่างที่คิดแต่ตำแหน่งบางอย่างในห่วงโซ่อาหารมันว่างเปล่าเช่นตำแหน่งนักล่าตำแหน่งผู้กินซากตำแหน่งนักกินพืชขนาดใหญ่ระบบนิเวศจึงกลายเป็นเหมือนเวทีที่ไม่มีนักแสดงและสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเหล่านี้ก็เริ่มเข้ารับบทเหล่านี้อย่างเงียบๆมันเริ่มมีตัวแทนใหม่ของระบบนิเวศนักล่าขนาดเล็กเท่ากับสัตว์กินเนื้อจำพวกแมวในยุคแรกสัตว์กินพืชตัวใหญ่เท่ากับบรรพบุรุษของม้าหมูแรดนักกินซากก็คือสัตว์จำพวกชะมดตัวกินมดบางชนิดก็ล้มเหลวและสูญพันธุ์บางชนิดก็ปรับตัวได้ดีและกลายเป็นต้นตระกูลใหม่ของสิ่งมีชีวิตยุคต่อมาพาเลโอซีนคือจุดเริ่มต้นของยุคล่มสลายเป็นยุคที่ทำให้โลกให้โอกาสกับสิ่งมีชีวิตที่เคยอยู่ใต้เท้าไดโนเสาร์และเป็นพื้นฐานของวิวัฒนาการที่นำไปสู่สรรพสิ่งที่เราได้เห็นในปัจจุบันโลกเริ่มสงบหลังไฮยีน่าสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดเล็กคล้ายหนูชะมดเริ่มเพิ่มจำนวนมากพวกมันมีขนสมองโตเลี้ยงลูกด้วยนมมีนิสัยขี้ระแวงถูกล่าเป็นเหยื่อแต่เอาตัวรอดได้ดีพวกมันกระจายพันธุ์อยู่ทั่วโลกยึดครองระบบนิเวศที่ไดโนเสาร์ทิ้งเอาไว้มาถึงยุคอีโอซีนเมื่อ 56-34 ล้านปีก่อนสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเริ่มมีหลายแบบมีพวกกินเนื้อวิ่งเร็วว่ายน้ำบินได้แบบค้างคาวและอยู่บนต้นไม้บางตัวและนี่เองคือจุดที่ไพรเมทกลุ่มแรกปรากฏตัวจากสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดเล็กไม่กี่ชนิดในยุคพาเลโอซีนเวลาก็ผ่านไปเกือบ10 ล้านปีโลกเข้าสู่เอโอซีนยุคที่สัตว์เริ่มแตกแยกสายพันธุ์อย่างชัดเจนนี่คือช่วงเวลาสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่บูมแบบก้าวกระโดดพวกมันกระจายพันธุ์ไปทั่วโลกและเริ่มทำหน้าที่เฉพาะทางในระบบนิเวศใหม่โลกเต็มไปด้วยสัตว์ที่เลี้ยงลูกด้วยนมหน้าตาแปลกๆบางกลุ่มก็เริ่มวิ่งเร็ววิ่งหนีวิ่งล่าบางกลุ่มก็ว่ายน้ำเก่งขึ้นจุดเริ่มต้นของวาฬโบราณนั่นเองบางกลุ่มเริ่มบินได้เช่นค้างคาวโบราณที่มีโครงสร้างปีกใกล้เคียงกับปัจจุบันและบางกลุ่มเริ่มปีนต้นไม้และมีนิ้วมือแยกแบบอิสระโลกในยุคเอโอซีนจึงเริ่มคึกคักด้วยรูปแบบชีวิตที่หลากหลายเกินคาดจุดเริ่มต้นของลิงและมนุษย์คือช่วงกลางปลายยุคเอโอซีนป่าฝนเขตร้อนเริ่มครอบคลุมหลายพื้นที่และภายในป่าทึบนี้มีสัตว์กลุ่มหนึ่งที่มองเห็นได้2 ตาในแนวลึกมือจับกิ่งไม้ได้และเริ่มมีพฤติกรรมดูแลลูกสามารถจำใบหน้าลูกตัวเองได้พวกมันคือบรรพบุรุษของไพรเมทกลุ่มของลิงใหญ่และมนุษย์จากสัตว์ตัวเล็กสู่เผ่าพันธุ์ที่คิดได้สัตว์เหล่านี้เริ่มมีสมองส่วนหน้าที่ใหญ่ขึ้นพฤติกรรมซับซ้อนขึ้นเช่นเลือกคู่
จำที่อยู่ได้รู้จักวางแผนหนีภัยและอาจเริ่มใช้เสียงเพื่อสื่อสารในรูปแบบใหม่พวกมันอาจดูเหมือนสัตว์ตัวเล็กๆบนต้นไม้แต่ในสายตาของวิวัฒนาการนั้นพวกมันคือจุดเริ่มต้นของความฉลาดบนโลกใบนี้ถ้าเราย้อนเวลากลับไป50 ล้านปีก่อนในป่าทึบที่ไม่มีมนุษย์ไม่มีลิงไม่มีชิมแปนซีเราจะพบสัตว์กลุ่มหนึ่งตัวเล็กขนนุ่มตาโตมือเกาะกิ่งไม้ได้แบบแน่นๆพวกมันคือจุดเริ่มต้นของลิงทุกชนิดและในอนาคตหนึ่งในนั้นจะกลายเป็นมนุษย์พวกมันคือไพรเมทและไพรเมทคืออะไรไพรเมทก็คือชื่อเรียกทางวิทยาศาสตร์ของกลุ่มสัตว์ที่มีลักษณะจำเพาะ3อย่างเช่นมีนิ้วมือนิ้วเท้าที่สามารถจับได้มีดวงตาหันไปด้านหน้ามองได้แบบเป็นมิติลึกมีสมองใหญ่กว่าสัตว์อื่นขนาดตัวใกล้เคียงกันนั่นแปลว่ามันก็คือลิงใหญ่ชิมแปนซีกอริลลาและมนุษย์ก็ถือว่าเป็นไพรเมทเหมือนกันนักวิทยาศาสตร์คาดว่าไพรเมทในยุคแรกเกิดขึ้นในยุคไอโอซีนประมาณ55 ล้านปีก่อนตัวเล็กๆขนาดพอๆกับกระรอกพวกมันหน้าตาคล้ายลิงผสมกระแตมีหางยาวตาโตชอบอยู่บนต้นไม้กินแมลงและผลไม้เป็นหลักหนึ่งในตัวอย่างของไพรเมทยุคแรกก็คือเปอร์กาโตริสและดาร์วินิสซึ่งอาจเป็นบรรพบุรุษร่วมของลิงและมนุษย์ในอนาคตต่างจากสัตว์ใหญ่ที่วิ่งบนดินตัวอื่นๆไพรเมทในยุคแรกใช้ชีวิตอยู่บนต้นไม้แบบ 100% ปีนกระโดดวิ่งข้ามกิ่งไม้สมองพวกมันพัฒนาเพื่อมองทางและจำเส้นทางได้ดีและเพราะต้นไม้เต็มไปด้วยแมลงผลไม้ใบไม้พวกมันจึงไม่ลงพื้นเลยนี่คือสิ่งสำคัญที่ทำให้สมองของไพรเมทโตขึ้นเรื่อยๆเพื่อเอาตัวรอดในโลกที่ซับซ้อนแบบ3 มิติหลังจากนั้นอีกหลายล้านปีไพรเมทบางสายเริ่มวิวัฒนาการเป็นลิงโลกเก่าเช่นลิงแสมลิงบาบูนลิงโลกใหม่เช่นลิงกระรอกคาปูชินลิงไม่มีหางเช่นชะนีกอริลลาชิมแปนซีและในที่สุดก็คือมนุษย์ทุกสายพันธุ์มีต้นทางร่วมกันจากไพรเมทตัวเล็กๆบนต้นไม้เมื่อหลาย10 ล้านปีก่อนสรุปไพรเมทคือจุดเริ่มต้นของเราทุกคนแม้พวกมันจะตัวเล็กไม่ดังไม่โดดเด่นแต่ไพรเมทก็คือต้นทางของสมองที่คิดได้และมือที่ใช้เครื่องมือได้เหมือนมนุษย์ทุกวันนี้การเข้าใจไพรเมทก็เท่ากับเข้าใจว่ามนุษย์ไม่ได้แยกขาดจากธรรมชาติแต่เราคือผลลัพธ์หนึ่งที่วิวัฒนาการสร้างขึ้นในโลกของสัตว์มาถึงยุคโอลิโกซีนเมื่อ34 ล้านถึง23 ล้านปีก่อนโลกได้เริ่มเปลี่ยนโฉมอีกครั้งป่าเริ่มเปิดโล่งอากาศแห้งลงและสัตว์หลายชนิดต้องปรับตัวกับพื้นที่ที่หลากหลายขึ้นไพรเมทเองก็เริ่มแยกสายอย่างชัดเจนเป็นครั้งแรกแบ่งออกเป็น2 กลุ่มใหญ่ 1. ลิงโลกเก่าพบได้แอฟริกาและเอเชียมีรูจมูกหันลงไม่มีหางหรือหางสั้นกลายเป็นพรรพบุรุษของลิงแสมชะนีชิมแปนซีกอริลลาและมนุษย์ 2. ลิงโลกใหม่พบในอเมริกาใต้รูจมูกหันข้างมีหางยาวบางชนิดใช้หางจับกิ่งไม้ไม่ได้กลายเป็นบรรพบุรุษของลิงคาปูชินลิงกระรอกและอื่นๆเส้นทางวิวัฒนาการจึงเริ่มแตกต่างทั้งทางกายภาพและพฤติกรรมเริ่มมีพฤติกรรมทางสังคมที่ซับซ้อนขึ้นลิงยุคนี้แสดงพฤติกรรมคล้ายมนุษย์มากขึ้นเพราะมันมีการเลี้ยงดูลูกจำเสียงพ่อแม่ลูกได้สื่อสารด้วยเสียงและท่าทางเริ่มมีลำดับชั้นและบทบาทในฝูงเพราะมันไม่ได้อยู่โดดเดี่ยวอีกต่อไปแต่เริ่มสร้างโครงสร้างทางสังคมแบบพื้นฐานขึ้นมาและนี่คือรากฐานของวัฒนธรรมสัตว์ที่จะขยายผลในยุคถัดไปไพรเมทในยุคโอลิโกซีนเริ่มมีแขนขาที่แข็งแรงสามารถเดิน4 ขาได้อย่างมั่นคงบนพื้นดินแต่ก็ยังปีนป่ายได้คล่องแคล่วเหมือนลิงยุคใหม่ดวงตามันยังคงอยู่ด้านหน้ามือสามารถจับสิ่งของได้และสมองเริ่มมีการจัดสรรพื้นที่ให้กับความทรงจำระยะยาวการแยกแยะเสียงและการจดจำใบหน้าไพรเมทในยุคนี้อาจไม่ฉลาดเท่าลิงชิมแปนซีแต่พวกมันกำลังวางรากฐานให้กับความเป็นมนุษย์ในอีกหลาย10 ล้านปีต่อมาลิงใหญ่เริ่มปรากฏขึ้นเช่นอุรังอุตังดึกดำบรรพ์กอริลลาโบราณเริ่มมีการยืนตัวตรงชั่วคราวสมองใหญ่ขึ้นเริ่มใช้ไม้เป็นเครื่องมือและหนึ่งในนั้นวิวัฒน์เป็นสายพันธุ์ที่ชื่อว่าออสตราโลพิเทคัสบรรพบุรุษของมนุษย์โลกได้เดินทางมาถึงยุคปลายพลีโอซีนเมื่อประมาณ 4.2 ถึง 2 ล้านปีก่อนป่าไม้บางส่วนเริ่มหายไปกลายเป็นทุ่งหญ้าเขตร้อนในแอฟริกาและนี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญที่สุดในวิวัฒนาการของมนุษย์สิ่งมีชีวิตกลุ่มหนึ่งที่เคยอาศัยอยู่บนต้นไม้ฐานะลิงสายหนึ่งเริ่มมียืน2 ขาอย่างมั่นคงบนพื้นดินพวกมันยังไม่ใช่มนุษย์หรอกแต่มันก็ไม่ใช่ลิงโดยสมบูรณ์พวกมันคือออสตราโลพิเทคัสจากลิงต้นไม้สู่สัตว์ที่ยืนได้ป่าเริ่มเปิดโล่งการใช้ชีวิตบนพื้นดินจะเป็นมากขึ้นการยืน2 ขาทำให้ได้เปรียบในหลายด้านสามารถมองเห็นได้ระยะไกลปล่อยมือไว้ใช้ถือของหรือคว้าอาหารเดินได้นานขึ้นโดยใช้พลังงานน้อยลงลิงสายหนึ่งเริ่มพัฒนาข้อสะโพกกระดูกสันหลังและส้นเท้าเพื่อยืนและเดิน2 ขาได้อย่างถาวรนี่คือก้าวแรกของการแยกออกจากลิงลักษณะของออสตราโลพิเทคัส
คือมีความสูงประมาณ 1.2 ถึง 1.4 เมตรสามารถเดิน2 ขาได้ดีแต่ยังปีนต้นไม้ได้เก่งมีนิ้วหัวแม่มือที่เคลื่อนไหวได้แบบอิสระสมองเล็ก 400 ถึง 500 ซีซีแต่มีโครงสร้างคล้ายมนุษย์พวกมันยังไม่ใช่ภาษาหรือเครื่องมือที่ซับซ้อนแต่แสดงพฤติกรรมทางสังคมเช่นการเลี้ยงลูกนานอยู่รวมกันเป็นฝูงมีความจำพื้นฐานและจำเส้นทางได้นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่าการยืน2 ขาคือคำตอบต่อการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิประเทศจากป่าทึบเป็นป่าโปร่งเป็นทุ่งหญ้าความสามารถในการวิ่งและการเดินทางไกลจำเป็นต้องออกหาล่าสัตว์หลากหลายขึ้นพฤติกรรมพวกมันเปลี่ยนตามสภาพแวดล้อมและร่างกายค่อยๆตอบสนองต่อสิ่งนั้นการวิวัฒนาการจึงไม่ใช่แค่ร่างกายโตขึ้นแต่มันคือการปรับจิตใจให้เข้ากับโลกใหม่นักบรรพชีววิทยาพบฟอสซิลของออสตราโลพิเทคัสนี่คือฟอสซิลของลูซี่ฟอสซิลชื่อดังของออสตราโลพิเทคัสคนพบในเอธิโอเปียปี 1974 เธอมีอายุประมาณ 3.2 ล้านปีและนี่เป็นหลักฐานที่สำคัญที่ชี้ว่าการเดิน2 ขาเกิดขึ้นก่อนสมองโตแต่ละสายพันธุ์มีความแตกต่างกันเล็กน้อยเช่นรูปร่างกระดูกเชิงกรานความหนาแน่นของเคลือบฟันความโค้งของนิ้วมือนิ้วเท้าสิ่งเหล่านี้สะท้อนว่าพวกมันกำลังทดสอบรูปแบบต่างๆประมาณ 2.5 ล้านปีก่อนกลุ่มหนึ่งในสายออสตราโลพิลิคัสเริ่มมีสมองใหญ่ขึ้นเล็กน้อยและเริ่มใช้หินเป็นเครื่องมืออย่างง่ายๆนั่นคือจุดเริ่มต้นของสายพันธุ์ใหม่ของโฮโมฮาบิลิสบรรพบุรุษคนแรกในตระกูลโฮโมของมนุษย์และจากตรงนั้นเส้นทางวิวัฒนาการของมนุษย์ก็เริ่มชัดเจนขึ้นเรื่อยๆต่อมาวิวัฒน์เป็นโฮโมฮาบิลิสเมื่อราว 2.4 ล้านปีก่อนมนุษย์โบราณกลุ่มหนึ่งเริ่มมีสมองที่ใหญ่ขึ้นพวกเขาเริ่มใช้ก้อนหินทุบกระดูกหั่นเนื้อทำเครื่องมือพวกมันมีสมองขนาด 600-700 ซีซีรูปร่างยังเตี้ยตัวเล็กแขนยาวยืน2 ขาได้ดีและปีนต้นไม้ได้เก่งพวกเขาเริ่มใช้หินทุบกระดูกเอาไขกระดูกมากินใช้หินแหลมๆหั่นเนื้อกินซากสัตว์พึ่งพาเครื่องมือมากกว่าสัตว์อื่นๆในยุคเดียวกันพฤติกรรมนี้คือจุดพลิกผันครั้งใหญ่ของวิวัฒนาการมนุษย์เพราะนี่คือจุดความคิดที่เริ่มแทรกซึมเข้าไปในธรรมชาติพวกมันได้เริ่มกินอาหารหลากหลายมากขึ้นอาศัยอยู่ในเฉพาะแอฟริกานี่คือมนุษย์กลุ่มแรกที่เปลี่ยนธรรมชาติด้วยมือของตนเองเมื่อเข้าสู่ยุคประมาณ 400,000 ปีก่อนมนุษย์อีกกลุ่มเริ่มปรากฏในยุโรปเอเชียตะวันตกพวกเขาคือ Homo neanderthalensis ตัวใหญ่กล้ามเนื้อแน่นแข็งแรงกว่ามนุษย์ปัจจุบันอยู่ในถ้ำสร้างเครื่องมือเฉพาะทางมีวัฒนธรรมพื้นฐานเช่นการฝังศพการใส่เครื่องประดับการสื่อสารผ่านสัญลักษณ์พวกเขาอาจไม่ใช่บรรพบุรุษโดยตรงของเราแต่มีการผสมพันธุ์ระหว่าง Homo sapiens ในภายหลังมนุษย์ในปัจจุบันหลายคนยังมี DNA ของ Neanderthal 1-3% ในร่างกายเป็นร่องรอยของการอยู่ร่วมกันในโลกอดีตทั้ง Homo habilis erectus และ Neanderthalensis คือก้าวต่อเนื่องของวิวัฒนาการที่นำไปสู่เราในวันนี้จากก้อนหินสู่เปลวไฟสู่เครื่องมือสู่ภาษาพวกเขาวางรากฐานของทุกอย่างที่มนุษย์มีมาก่อนคำว่าจะมีมนุษย์ถือกำเนิดซะอีกและพวกเขาได้เดินทางเข้าสู่สิ่งที่ยิ่งใหญ่คือมนุษย์ยุคแรก Homo sapiens การถือกำเนิดของมนุษย์ผู้มีสติปัญญาหลังจากสายพันธุ์ต่างๆในตระกูลโฮโมทยอยปรากฏตัวและสูญพันธุ์ไปในช่วงเวลาราว 300,000 ปีก่อนมนุษย์สายพันธุ์ใหม่ก็ได้ถือกำเนิดขึ้นณบริเวณแอฟริกาตะวันออกพวกเขาไม่ได้แข็งแรงอย่างที่คิดไม่ได้เร็วที่สุดแต่พวกเขามีบางสิ่งที่เปลี่ยนหน้าประวัติศาสตร์ของโลกไปตลอดกาลมันมีสมองใหญ่ที่สุดในหมู่โฮโมขนาดสมองเฉลี่ยอยู่ที่ 1,300 ถึง 1,500 ซีซีใหญ่กว่า Homo erectus และ Neanderthal แต่มันไม่ใช่ขนาดนะที่จะทำให้พวกเขาแตกต่างจากพันธุ์อื่นแต่คือโครงสร้างภายในสมองต่างหากที่จัดสรรให้กับการวางแผนการจินตนาการการใช้ภาษาและความเข้าใจเรื่องนามธรรมเช่นศิลปะความเชื่อและสัญลักษณ์พวกมันมีพฤติกรรมที่ซับซ้อนขึ้นกว่าเดิมหลายเท่าก่อกำเนิดวัฒนธรรมแรกของ Homo sapiens เริ่มสร้างเครื่องมือแบบจำเพาะเช่นหอกปลายหินมีดหัวธนูตะขอและเริ่มใช้ไฟอย่างคล่องแคล่วปรุงอาหารไล่สัตว์สร้างที่อยู่อาศัยพวกเขามีภาษาที่เริ่มซับซ้อนขึ้นใช้เสียงท่าทางการสื่อสารกับเผ่าและเริ่มเกิดเผ่าพันธุ์ที่รวมกลุ่มกันด้วยวัฒนธรรมร่วมสิ่งนี้กลายเป็นรากฐานสำคัญของสังคมมนุษย์เริ่มวาดภาพบนผนังถ้ำเช่นถ้ำลานสโกลในฝรั่งเศสและอัลตามิลานในสเปนมีการใช้สีจากดินแร่และถ่านวาดภาพสัตว์ลายมือและสัญลักษณ์นี่คือสิ่งที่ไม่เคยปรากฏในโฮโมสายพันธุ์ก่อนหน้าพวกเขาเริ่มฝังศพเชื่อว่ามีชีวิตหลังความตายเริ่มมีการสร้างรูปปั้นแสดงความคิดแบบนามธรรมเช่นความรักความศักดิ์สิทธิ์มนุษย์ไม่ได้อยู่เพื่อเอาตัวรอดอีกต่อไปแต่เริ่มให้ความหมายกับชีวิตมากขึ้นประมาณ 100,000 ปีก่อนโฮโมเซเปียนส์เริ่มออกจากแอฟริกา
ระจายไปยังตะวันออกกลางเอเชียยุโรปและในที่สุดก็คือทั่วโลกพวกเขาเดินผ่านทะเลทรายทุ่งน้ำแข็งป่าดิบและข้ามทะเลไปบางกลุ่มผสมพันธุ์กับนีแอนเดอร์ทัลและเดนิโซแวนส่วนบางกลุ่มก็ตั้งรกรากและปรับตัวกับสภาพแวดล้อมจนรูปร่างเปลี่ยนไปมนุษย์จึงหลากหลายทางร่างกายแต่เหมือนกันทางสายพันธุ์สรุปโฮโมเซเปียนส์คือพวกเราจากจุดเริ่มต้นบนทุ่งหญ้าเล็กๆแห่งหนึ่งในแอฟริกาสิ่งมีชีวิตกลุ่มหนึ่งเริ่มคิดเริ่มพูดเริ่มฝันและภายในเวลาไม่ถึง 300,000 ปีพวกเขาก็สร้างสิ่งที่มีชื่อว่าอารยธรรมสรุปจากสัตว์ป่าสู่โฮโมเซเปียนส์จุดเริ่มต้นของเราเรื่องราวของมนุษย์ไม่ได้เริ่มที่ภาษาหรือการเขียนแต่มันเริ่มจากสิ่งมีชีวิตตัวเล็กๆในป่าดึกดำบรรพ์ที่วันหนึ่งยืน2 ขาและมองออกไปไกลกว่าขอบฟ้าบทสรุปจากสัตว์ป่าสู่ลิงสู่มนุษย์ใช้เวลาราว7 ล้านปีจากสิ่งมีชีวิตคล้ายลิงยืน2 ขาในอีก3 ล้านปีถัดมาจากนั้นใช้หินเป็นเครื่องมือเมื่อประมาณ 2.5 ล้านปีก่อนใช้ไฟเมื่อ 1.5 ล้านปีก่อนสร้างภาษาพื้นฐานเมื่อประมาณ 700,000 ปีก่อนวัฒนาการมันไม่ได้เกิดเพียงชั่วข้ามคืนแต่มันเป็นการทดลองซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนสุดท้ายโลกก็คัดเลือกให้มนุษย์เป็นผู้ครอบครองทางความคิดสมองคือจุดเปลี่ยนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดมนุษย์ไม่ใช่สัตว์ที่แข็งแรงที่สุดไม่ใช่สัตว์ที่วิ่งเร็วที่สุดไม่มีเขี้ยวไม่มีกรงเล็บแต่สิ่งที่มนุษย์มีคือสมองและไฟสมองที่วางแผนได้ล่าสัตว์เป็นกลุ่มสมองที่จดจำได้เล่าเรื่องให้คนอื่นเข้าใจสมองที่จินตนาการได้สร้างสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นจริงและไฟทำให้มนุษย์ควบคุมพลังธรรมชาติได้ครั้งแรกพวกเขาได้สร้างจุดเริ่มต้นของวัฒนธรรมและคำถามให้กับเราพวกเขาสร้างภาษาเพื่อบอกเล่าพวกเขาวาดภาพเพื่อจดจำพวกเขาร้องเพลงเพื่อรวมฝูงและในที่สุดมนุษย์ก็ตั้งคำถามว่าเราเกิดมาทำไมเราอยู่ที่ไหนในจักรวาลนี้กันแน่นี่คือความสามารถที่ไม่มีสัตว์ตัวไหนที่สามารถทำได้และคือจุดเริ่มต้นของเผ่าพันธุ์เราโฮโมเซเปียนส์ผู้ที่ยืนท่ามกลางสัตว์นับล้านหยิบก้อนหินขึ้นมาและเปลี่ยนมันให้เป็นเครื่องมือเงยหน้ามองดาวและถามว่าเรามาจากไหนกันแน่เราเป็นใครกันแน่แต่เรื่องราวนั้นยังไม่จบเพียงแค่นี้หลังจากมนุษย์ถือกำเนิดโลกก็จะเปลี่ยนไปอีกหลายครั้งเราจะรวมกลุ่มสร้างเผ่าพันธุ์สร้างเมืองคิดค้นภาษาวัฒนธรรมและศรัทธาเราจะเชื่อในพระเจ้าเราจะมีความรักสร้างครอบครัวเราจะมีอารมณ์มีความโกรธมนุษย์จะทำร้ายกันในยุคที่ไม่มีกฎหมายไม่มีมนุษยธรรมผู้คนจะลุกคือสร้างสงครามทำลายโลกและล่มสลายครั้งแล้วครั้งเล่าและเมื่อประวัติศาสตร์เดินทางมาถึงยุคเราคำถามไม่ได้อยู่ที่ว่าเราเคยเกิดมาอย่างไรอีกต่อไปแต่มันคือจากนี้ไปเราจะพาเผ่าพันธุ์นี้ไปถึงจุดไหนกันแน่สรุปไทม์ไลน์ของโฮโมเซเปียนส์ได้มีการออกเดินทางจากแอฟริกาประมาณ 100,000 ปีก่อนกลุ่มมนุษย์เริ่มเคลื่อนย้ายจากแอฟริกาสู่ตะวันออกกลางเอเชียยุโรปออสเตรเลียอเมริกาพวกเขาต้องเผชิญหน้ากับสภาพภูมิอากาศแบบสุดโหดและวิวัฒนาการต่อให้ทนหนาวทนร้อนได้หลากหลายขึ้นมีการผสมพันธุ์กับมนุษย์โบราณสายอื่นประมาณ 50,000 ปีก่อนโฮโมเซเปียนส์พบกับนีแอนเดอร์ทัลและเดนิโซแวนในยุโรปเอเชียมีการผสมพันธุ์ทำให้มนุษย์มี DNA ของพวกมันราว 1-3% และราวเมื่อ 40,000 ปีก่อนมีการปฏิวัติวัฒนธรรมศิลปะภาษาความเชื่อเกิดยุคหินเก่าช่วงปลายเริ่มวาดภาพในถ้ำเริ่มฝังศพมีความเชื่อเรื่องชีวิตหลังความตายมีภาษาและการถ่ายทอดความรู้ข้ามรุ่นหลังจากที่โฮโมเซเปียนได้วางรากฐานสำคัญเอาไว้มากมายเวลาก็ล่วงเลยมากว่า 90,000 ปีมนุษย์จากที่เคยเล่ร่อนล่าสัตว์และอาศัยอยู่ในถ้ำเริ่มเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตครั้งใหญ่เปลวไฟแรกได้ถูกจุดขึ้นในถ้ำกลายเป็นแสงสว่างแห่งความหวังในคืนที่มืดมิดเสียงฝีเท้าของผู้ล่าเมื่อประมาณ 80,000 ปีก่อนกลายเป็นเสียงของผู้สร้างจากคนที่เคยไล่ตามฝูงสัตว์ตามฤดูกาลมนุษย์ค่อยๆเรียนรู้ว่าพืชสามารถเติบโตได้หากเราดูแลมันนั่นคือจุดสำคัญนะครับสำหรับการพลิกโฉมหน้าประวัติศาสตร์ของมนุษย์ทั้งหมดไม่ใช่เพ่อดาบไม่ใช่เพ่อไฟแต่ด้วยเมล็ดพันธุ์พืชเล็กๆที่ปลูกลงในผืนดินการปฏิวัติครั้งนี้ครับไม่มีควันปืนไม่มีเสียงโห่ร้องแต่มันได้เปลี่ยนชะตาของมนุษยชาติไปตลอดกาลและนั่นก็คือการปฏิวัติยุคหินใหม่ที่นำพามนุษย์เข้าสู่สิ่งใหม่ที่ไม่เคยมีมาก่อนในประวัติศาสตร์ของเราเริ่มหยุดเดินเริ่มตั้งถิ่นฐานเริ่มวางรากฐานของสิ่งที่ในวันนี้เราเรียกว่าอารยธรรมนั่นเองหลังจากที่มนุษย์ใช้เวลาเป็นหมื่นปีเพื่อเรียนรู้วิถีแห่งโลกธรรมชาติและการเอาชีวิตรอดโลกก็ค่อยๆผลักดันมนุษย์เข้าสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ย้อนกลับไปในช่วงเวลาที่ไม่มีแผนที่ไม่มีธงชาติไม่มีราชาไม่มีคำว่าประเทศมนุษย์มีเพียงธรรมชาติเป็นผู้นำและสัญชาตญาณเป็นเข็มทิศแต่เมื่อโลกเข้าสู่ช่วงอุณหภูมิอบอุ่นหลังยุคน้ำแข็งสุดท้ายนะครับป
ประมาณ 11,700 ปีก่อนน้ำแข็งก็ละลายแม่น้ำไหลพืชเจริญเติบโตสัตว์หลากหลายขึ้นกระจายพันธุ์ไปทั่วโลกกลายเป็นเวทีใหม่สำหรับมนุษย์ที่สามารถเริ่มต้นสิ่งใหม่สิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้ณลุ่มแม่น้ำทั้ง4แห่งของโลกในเวลานั้นไม่ว่าจะลุ่มแม่น้ำไทกริสยูเฟรติสหรือลุ่มแม่น้ำไนล์ลุ่มแม่น้ำสินธุและลุ่มแม่น้ำเหลืองสิ่งที่คล้ายกันเกิดขึ้นมนุษย์ได้หยุดเล่ร่อนและเริ่มลงมือเปลี่ยนผืนดินด้วยมือเปล่าพืชชนิดแรกที่เพาะปลูกได้ก็คือพวกข้าวบาเล่ข้าวสาลีลูกเดือยถั่วแลนเทิลถูกทดลองปลูกในขณะที่สัตว์เช่นแพะแกะหมูบัวและสุนัขเริ่มถูกเลี้ยงเป็นส่วนหนึ่งของมนุษย์เมื่อมีอาหารเพียงพอมนุษย์ไม่ต้องเคลื่อนที่อีกต่อไปหมู่บ้านได้เกิดขึ้นรอบแหล่งน้ำและมันไม่ใช่หมู่บ้านธรรมดาครับแต่มันเป็นรากฐานของเมืองในอนาคตที่นี่คือเมืองเจริโคเมืองยุคโบราณแห่งแรกของโลกถือกำเนิดขึ้นบริเวณหุบเขาแม่น้ำจอร์แดนปาเลสไตน์ในปัจจุบันมีการสร้างหอคอยหินขนาดยักษ์สูง8 เมตรกำแพงล้อมรอบด้วยเมืองและร่องรอยของการแลกเปลี่ยนอาหารหรือการค้าขายที่เมืองชาทาฮูยิกก็คืออีกหนึ่งศูนย์กลางที่ตั้งถิ่นฐานที่โดดเด่นที่สุดตั้งอยู่ณตุรกีในปัจจุบันเป็นหมู่บ้านขนาดใหญ่มีบ้านเรือนติดกันแน่นไม่มีถนนทุกบ้านเข้าออกผ่านหลังคาและบนผนังมีภาพเขียนลึกลับบ้างก็เป็นวัวควายบ้างก็เป็นเทพีหญิงหรือไม่ก็เป็นพิธีกรรมเอาไว้บูชายันอะไรประมาณนั้นภายใต้พื้นบ้านนะครับมักพบหลุมฝังศพมีการฝังคนตายเอาไว้ใต้บ้านตนเองพร้อมข้าวของเครื่องใช้และที่นั่นเองนักโบราณคดีค้นพบรูปปั้นของเทพีแห่งความอุดมสมบูรณ์เป็นหญิงอวบอ้วนครับนั่งขัดสมาธิมีสิงโตหรืองูขนาบข้างเธออาจเป็นเทพเจ้าองค์แรกในประวัติศาสตร์ของมนุษย์เลยแต่สิ่งสำคัญที่สุดไม่ใช่แค่พืชหรือสัตว์สิ่งที่เปลี่ยนโลกคือแนวคิดที่ว่าสิ่งนี้เป็นของฉันจากที่เคยเป็นของส่วนรวมก็เริ่มกลายเป็นของใครบางคนมนุษย์เริ่มพูดคำว่าของฉันกับที่ดินกับสัตว์และอาหารนั่นคือจุดเริ่มต้นของกรรมสิทธิ์ที่นำมาซึ่งการปกป้องและคำว่าปกป้องนำมาซึ่งความขัดแย้งมันเกิดขึ้นเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์มนุษย์มีความจำเป็นต้องปกครองกันเองภายในหมู่บ้านจากสิ่งที่เกิดขึ้นนักโบราณคดีเริ่มพบปลายหอกลูกศรและขวานหินฝังอยู่ในกระดูกมนุษย์นี่มันคงไม่ใช่อุบัติเหตุแต่นี่คือสงครามแรกของมนุษย์การแย่งน้ำการแย่งที่ดินหรือแม้แต่การปกป้องหมู่บ้านจากเผ่าอื่นเป็นสิ่งที่ตามมาจากการอยู่รวมกันแบบถาวรมนุษย์ได้เริ่มสร้างอาวุธเอาไว้ใช้กับมนุษย์ด้วยกันเองพร้อมๆกันนั้นความเชื่อเริ่มหยั่งรากมนุษย์เริ่มฝังศพแบบมีพิธีมีท่าทางมีของใช้วางข้างศพบางแห่งก็ทาสีแดงบนศพบางแห่งก็ฝังรวมกันเป็นกลุ่มทั้งหมดนี้สะท้อนถึงความเชื่อเรื่องชีวิตหลังความตายในเมื่อมีความเชื่อก็ต้องมีคนทำหน้าที่เป็นสื่อกลางผู้นำจิตวิญญาณหรือหมอผีเริ่มทำหน้าที่พิธีกรรมศพบูชาเทพและได้กำหนดขนบธรรมเนียมขึ้นมาใหม่ในขณะเดียวกันผู้นำหมู่บ้านเริ่มปรากฏผู้แจกจ่ายอาหารผู้ตัดสินปัญหาผู้คุมน้ำหนักและพื้นที่เพาะปลูกหรือผู้นำณตอนนี้มนุษย์เริ่มรู้แล้วว่าโลกไม่จำเป็นต้องปล่อยให้ธรรมชาติกำหนดอีกต่อไปแต่พวกเราสามารถกำหนดเงื่อนไขของโลกได้ด้วยตัวเองไม่ว่าจะเป็นการปลูกพืชเลี้ยงสัตว์จัดการน้ำและวางแผนชีวิตการปฏิวัติยุคหินจึงไม่ใช่การเปลี่ยนวิถีชีวิตแต่มันคือการเริ่มต้นของการสร้างระบบที่จะนำพาไปสู่คำว่ารัฐเมืองศาสนาและกษัตริย์ในอนาคตและทั้งหมดนี้กำลังจะปะทุในภูมิภาคแห่งหนึ่งภูมิภาคนี้ซึ่งมีแม่น้ำ2 สายไหลผ่านผืนดินที่อุดมสมบูรณ์และมนุษย์ที่นั่นกำลังสร้างอารยธรรมแรกของโลกเมโสโปเตเมียกำลังจะถือกำเนิดคำว่าเมโสโปเตเมียแปลว่าดินแดนระหว่างแม่น้ำหมายถึงพื้นที่อยู่ระหว่างแม่น้ำไทกริสและยูเฟรติสอยู่ในดินแดนปัจจุบันก็คือประเทศอิรักและซีเรียหน้าที่แห่งนี้โลกได้เห็นสิ่งที่ไม่เคยเห็นมาก่อนไม่ใช่เพียงหมู่บ้านไม่ใช่เมืองแต่เป็นโครงสร้างทางสังคมที่ซับซ้อนที่สุดเท่าที่มนุษย์เคยสร้างเอาไว้คือเมืองที่เริ่มมีผู้นำศาสนาเศรษฐกิจการศึกษาการจัดเก็บภาษีการจดบันทึกเรื่องราวต่างๆและแม้กระทั่งกฎหมายและนี่คืออารยธรรมแรกของโลกเมโสโปเตเมียราว 3,500 ถึง 2,000 ปีก่อนคริสตกาลเมืองอุลุกถือกำเนิดขึ้นหน้าที่แห่งนี้เป็นเมืองแรกของโลกที่มีผังเมืองมีวัดมีวิหารและตลาดอย่างเป็นระบบมีประชากรอยู่นับหมื่นมีระบบขนส่งทางน้ำมีการค้ากับเมืองอื่นๆมีการจัดเก็บผลผลิตกลางเมืองจุดนี้ถือได้ว่าเป็นจุดเริ่มต้นของพื้นฐานของมนุษย์อย่างแท้จริงแต่สิ่งที่ยิ่งใหญ่ของอุลุกก็คือวิหารซิกูเลตวิหารขนาดยักษ์สร้างเป็นชั้นๆสูงตระหง่านใจกลางเมืองเพื่อบูชาเทพแห่งเมืองเช่นเทพอินันนาหรือเทพแห่งลมชาวซูเมเรียนเชื่อกันว่า
เทพเจ้าคือผู้สร้างมนุษย์จากดินเพื่อให้รับใช้ตนเองมนุษย์จึงมีหน้าที่ผลิตอาหารถวายของและประกอบพิธีกรรมเพื่อให้เทพพอพระทัยชาวซูเมเรียนพัฒนาระบบเขียนที่ชื่อว่าคูนิฟอร์มหรืออักษรริมใช้ปากกาทำจากก้านอ้อจิ้มลงบนแผ่นดินเหนียวและนำไปตากแห้งนี่คือจุดเริ่มต้นของการจดบันทึกในยุคก่อนมีกระดาษไม่ว่าจะเป็นการเก็บภาษีบัญชีสินค้าคำสั่งของพระราชาและเรื่องราวในตำนานต่างๆเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์มนุษย์เริ่มมีการเก็บความรู้ให้คนรุ่นถัดไปโดยไม่ต้องสื่อสารแบบปากต่อปากอีกต่อไปถือว่าเป็นการปฏิวัติครั้งใหญ่แห่งการจดบันทึกเมืองซูเมเรียนไม่ได้มีแค่เมืองเดียวนะครับแต่เป็นรัฐนครหลายแห่งเช่นอูรุกลากัสนิปเปอร์แต่ละเมืองก็จะมีเทพประจำเมืองมีผู้นำของตัวเองมีกองทัพของตนเองซึ่งทำให้เกิดปัญหามากมายสงครามมักเกิดขึ้นบ่อยเพื่อแย่งน้ำเพื่อแย่งชิงที่ดินและแย่งชิงอำนาจทางศาสนาบางเมืองก็ขึ้นเป็นผู้นำของเมืองอื่นเช่นลูคาวซาเกซีแห่งเมืองอุมมาเคยรวมนครรัฐเกือบทั้งเมโสโปเตเมียได้สำเร็จแต่ต่อมามีผู้นำคนอื่นที่ยิ่งใหญ่กว่าเขาปรากฏตัวจากทางเหนือเขามีชื่อว่าซากอนมหาราชนี่คือจักรวรรดิแรกของโลกอาคาเดียนซากอนแห่งเมืองอาคาดใช้กองทัพเข้ายึดรัฐนครต่างๆทั่วซูเมเรียนเขากลายเป็นราชาแห่งสี่ทิศหรือผู้นำปกครองจักรวรรดิแรกของมนุษย์อาคาเดียนผสมผสานวัฒนธรรมของซูเมเรียนกับภาษาของตนเองสร้างระบบราชการขยายเขตแดนและสถาปนาการปกครองส่วนกลางในยุคนี้เองมีการบันทึกเรื่องราวที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเรื่องหนึ่งของโลกนั่นคือมหากาพย์กิลกาเมชเรื่องราวของกษัตริย์กิลกาเมชแห่งเมืองอูรุกผู้แสวงหาชีวิตอมตะหลังจากการสูญเสียเพื่อนรักได้ปะเอาใหม่หลังจากการสูญเสียเพื่อนรักในเรื่องนี้กิลกาเมชได้พบกับอุตนาปิติหรือโนอาและยังมีชื่ออื่นๆที่เรียกอีกมากมายเขาก็คือชายที่เคยรอดจากเหตุการณ์น้ำท่วมโลกหลังจากเหตุการณ์พระเจ้าล้างบางมนุษย์บาปด้วยน้ำแต่ให้อุตนาปิติและครอบครัวสร้างเรือและรอดจากเหตุการณ์นั้นไปได้และนี่คือต้นแบบของความเชื่อน้ำท่วมโลกเรื่องราวน้ำท่วมในมหากาพย์นี้คือรากฐานสำคัญของตำนานโนอาห์ในภายหลังเรื่องราวของเขาคือเครื่องสะท้อนว่าแม้มนุษย์จะมีอำนาจมากเพียงใดก็ตามแต่สุดท้ายเราทุกคนย่อมหนีไม่พ้นความตายหลังจากอาคาเดียนเสื่อมอำนาจเมโสโปเตเมียก็เริ่มเข้าสู่ยุคของราชวงศ์ใหม่และผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดในยุคนั้นคือกษัตริย์ฮามูราบีแห่งนครบาบิโลนฮามูราบีรวบรวมแผ่นดินส่วนใหญ่และออกกฎหมายที่เรียกว่าประมวลกฎหมายฮามูราบีเขียนไว้บนเสาหินบาซอสูงกว่า2 เมตรคือตาต่อตาฟันต่อฟันกฎหมายนี้ไม่ได้หมายถึงความโหดร้ายแต่อย่างใดแต่หมายถึงหลักแห่งความเท่าเทียมกันของผลลัพธ์ตามฐานะสังคมชาวเมโสโปเตเมียเชื่อว่าโลกเต็มไปด้วยเทพเจ้าหลายองค์แต่เทพเหล่านี้ไม่ได้เมตตาเหมือนศาสนาในยุคใหม่เทพเจ้าซูเมเรียนอาจโกรธง่ายล้างเมืองด้วยน้ำท่วมหรือปล่อยโรคภัยมาเล่นงานมนุษย์จึงต้องถวายเครื่องบูชาพิธีกรรมและการก่อสร้างวิหารอย่างต่อเนื่องเพื่อเอาใจเทพความเสื่อมถอยของจักรวรรดิและสงครามที่ไม่สิ้นสุดจักรวรรดิอาคาเดียนและบาบิโลเนียนถูกแทรกแซงจากภายนอกโดยพวกโกเตียนและอัลโมไลท์นครรัฐบางแห่งลุกขึ้นมาต่อสู้กันเองอีกครั้งจากการรวมศูนย์สู่ความแตกแยกจากความรุ่งเรืองสู่การล่มสลายแต่สิ่งที่ยังคงอยู่ก็คือร่องรอยต้นแบบอารยธรรมภาษาการเขียนกฎหมายการปกครองศาสนาระบบเศรษฐกิจการค้าการทหารการวางผังเมืองการเก็บภาษีทั้งหมดถูกสร้างขึ้นที่นี่เป็นแห่งแรกของโลกและในขณะที่เมโสโปเตเมียกำลังอยู่ในยุคทองที่ลุ่มแม่น้ำไนล์ทางตะวันตกมีอารยธรรมแห่งหนึ่งก็กำลังถือกำเนิดเมืองที่ถูกปกครองด้วยเทพเจ้าเมืองที่คนตายสำคัญพอๆกับคนเป็นเมืองที่แม่น้ำไนล์คือสายเลือดแห่งอาณาจักรและที่นั่นคืออียิปต์โบราณราว 3,100 ถึง 1,070 ปีก่อนคริสตกาลขณะเดียวกันที่เมโสโปเตเมียกำลังสร้างหอคอยเพื่อเทพเจ้ากลายเป็นเมืองแห่งแรกของมนุษย์ที่เริ่มกลายเป็นจักรวรรดิแต่อีกฝั่งหนึ่งของโลกมีอารยธรรมหนึ่งที่กำลังก่อตัวบนลุ่มแม่น้ำสายที่ยาวที่สุดในโลกคือแม่น้ำไนล์แม่น้ำที่เชื่อว่าเทพเจ้าประทานมาได้ไหลอย่างสม่ำเสมอราวกับจักรวาลจัดสรรเอาไว้ให้นี่คือดินแดนที่เต็มไปด้วยสิ่งมหัศจรรย์ดินแดนของทรายท้องฟ้าและพลังชีวิตหลังความตายที่นี่คืออียิปต์แม่น้ำไนล์ไม่ได้เป็นเพียงแหล่งน้ำนะครับแต่มันคือแกนกลางของชีวิตทุกสิ่งทุกอย่างผูกพันกับแม่น้ำสายนี้มันท่วมเป็นประจำทุกปีทิ้งดินตะกอนที่อุดมสมบูรณ์เอาไว้ริมฝั่งทำให้สามารถปลูกข้าวบาเล่ข้าวสาลีป่านและพืชอีกหลายชนิดผู้คนจึงสร้างบ้านเรือนชุมชนและวิหารตามแนวแม่น้ำไล่จากเหนือจรดใต้นอกจากอาหารและน้ำดื่มแล้วแม่น้ำไนล์ยังเป็นเส้นทางสัญจรและเชื่อมโยงเมืองต่างๆ
ใช้ในการขนหินทรายหินแกรนิตไปสร้างสิ่งมหัศจรรย์ของโลกในอดีตอียิปต์โบราณเริ่มต้นจาก2ดินแดนใหญ่อียิปต์ตอนบนอยู่ทางใต้แหล่งต้นน้ำไนล์และอียิปต์ตอนล่างอยู่ทางเหนือก็คือปากแม่น้ำไนล์จนกระทั่งราว 3,100 ปีก่อนคริสตกาลผู้นำจากอียิปต์ตอนบนชื่อว่าฟาโรห์เมเนสหรือนาเมอร์ได้รวบรวม2ดินแดนเป็นหนึ่งเดียวและกลายเป็นฟาโรห์พระองค์แรกของอียิปต์เขาคือผู้วางรากฐานของราชวงศ์แรกและของระบบฟาโรห์ที่ดำรงมากว่า 3,000 ปีในอียิปต์นั้นฟาโรห์ไม่ได้เป็นเพียงผู้ปกครองนะครับแต่คือเทพเจ้าที่มีชีวิตฟาโรห์เป็นตัวแทนของเทพโฮรัสบนโลกมนุษย์และหลังจากสิ้นพระชนม์ไปแล้วจะกลับไปเป็นโอซิริสผู้ปกครองโลกหลังความตายอำนาจของฟาโรห์จึงเป็นเหมือนอำนาจทางโลกและอำนาจศักดิ์สิทธิ์ทุกคำสั่งจึงเหมือนเป็นคำสั่งของเทพเจ้าและทุกอาคารที่ก่อสร้างนั้นก็ทำเพื่อเทพทั้งนั้นทุกสงครามคือพระประสงค์ของพระองค์ของสวรรค์เมื่อฟาโรห์คือเทพเจ้ามีชีวิตความตายจึงไม่ใช่จุดจบแต่คือการกลับคืนสู่สวรรค์และเพราะเหตุนี้อียิปต์จึงสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในยุคสมัยไม่ว่าจะเป็นพีระมิดกีซาสร้างขึ้นในช่วงราชวงศ์ที่4ราว 2,580 ถึง 2,560 ปีก่อนคริสตกาลหรือพีระมิดของฟาโรห์คูฟูสูงถึง 146 เมตรใช้หินกว่า 2 ล้านก้อนนักวิทยาศาสตร์บางคนเชื่อว่าแม่น้ำไนล์เคยถูกเบี่ยงเบนเพื่อขนส่งหินมายังไซต์ก่อสร้างและพีระมิดไม่ใช่เป็นเพียงแค่สุสานแต่คือสะพานเชื่อมโลกนี้กับโลกหน้าเต็มไปด้วยห้องลับช่องทางวิญญาณสัญลักษณ์จักรวาลและตำแหน่งทางดาราศาสตร์แล้วใจกลางของความเชื่ออียิปต์นั้นคือแนวคิดว่าชีวิตไม่ได้จบลงที่ความตายเมื่อคนตายวิญญาณจะเดินทางผ่านโลกใต้พิภพและเข้าสู่การตัดสินของเทพโอซิริสหัวใจของผู้ตายจะถูกชั่งเทียบกับขนนกของเทพหากหัวใจเบากว่าวิญญาณจะเข้าสู่โลกนิรันดร์หากหนักกว่าจะถูกปีศาจขนาดใหญ่กลืนกินการทำมัมมี่นั้นจะเกิดเพื่อรักษาร่างให้วิญญาณสามารถกลับเข้าไปร่างได้อีกภายหลังความเชื่อเรื่องเทพเจ้าของอียิปต์นั้นมีมากมายและมีหน้าที่เฉพาะตัวเช่นเทพราเป็นเทพแห่งดวงอาทิตย์ผู้เดินทางผ่านฟ้ากลางวันและใต้พิภพในกลางคืนส่วนโอซิริสก็คือเทพแห่งความตายผู้ตัดสินวิญญาณไอซิสเทพแห่งความรักความอ่อนโยนเซธเทพแห่งความโกลาหลและผู้ฆ่าโอซิริสฮอรัสเทพเหยี่ยวผู้ปกครองโลกและเป็นตัวแทนของฟาโรห์เรื่องราวของพวกเขาไม่ได้เป็นแค่นิทานครับแต่คือรากเหง้าของพิธีกรรมทุกสงครามและแม้แต่การเมืองอียิปต์มีระบบราชวงศ์ที่ชัดเจนและยาวนานกว่าหลายพันปีแบ่งเป็น3ยุคหลักอาณาจักรเก่ายุคพีระมิด 2,686 ปีถึง 2,181 ปีก่อนคริสตกาลอาณาจักรกลางยุคการฟื้นฟูและขยายอำนาจ 2,055 ถึง 1,650 ปีก่อนคริสตกาลอาณาจักรใหม่นะครับยุครุ่งเรืองที่สุดของอียิปต์เมื่อคริสตศักราช 1,550 ถึง 1,070 ปีก่อนคริสตกาลในช่วงอาณาจักรใหม่ฟาโรห์เช่นทุตโมสที่ 3 และรามเสสที่ 2 ขยายอาณาจักรเขตไปถึงซีเรียและมีชัยชนะในสงครามกับชาวฮิตไทเกิดขึ้นราว 1,274 ปีก่อนคริสตกาลอียิปต์รบกับฮิตไทที่เมืองคาเดชนี่คือหนึ่งในสงครามที่มีการบันทึกยุทธศาสตร์ไว้อย่างละเอียดที่สุดในโลกยุคโบราณแม้จะมีผลออกมาว่าเสมอแต่สงครามนี้ทำให้เกิดสนธิสัญญาสันติภาพฉบับแรกของโลกที่มีบันทึกเอาไว้ฟาโรห์รามเสสที่ 2 สลักเรื่องราวสงครามนี้ไว้ตามวิหารต่างๆเพื่อแสดงถึงพระเกียรติยศแม้จะดูยิ่งใหญ่และมั่นคงแต่อียิปต์ก็ไม่สามารถหนีจากกฎของประวัติศาสตร์ได้ความขัดแย้งภายในการแย่งชิงพระราชบัลลังก์การลุกลามจากภายนอกเช่นฮิกซอสลิเบียอัสซีเรียและเปอร์เซียอียิปต์เริ่มเสื่อมถอยและในที่สุดก็กลายเป็นส่วนหนึ่งของจักรวรรดิที่ยิ่งใหญ่กว่าเช่นเปอร์เซียกรีกโรมันแต่มรดกของอียิปต์ยังไม่ตายครับไม่ว่าระบบนับเวลา24ชั่วโมงปฏิทิน365วันการแพทย์การผ่าตัดการเก็บศพคณิตศาสตร์เลขาคณิตวิศวกรรมสถาปัตย์ศิลปะสัญลักษณ์และภาพลักษณ์ของเทพสิ่งเหล่านี้ไม่เพียงแค่หลงเหลือแต่มันอยู่ในโลกของเราจนถึงทุกวันนี้และในช่วงที่อียิปต์กำลังรุ่งเรืองสุดขีดทางตะวันออกเฉียงใต้ที่ลุ่มแม่น้ำสินธุเมืองหนึ่งที่เงียบแต่ลึกซึ้งอย่างประหลาดก็กำลังขยายตัวอย่างเงียบงันเมืองที่ไม่มีวังไม่มีฟาโรห์ไม่มีหอคอยแต่มีผังเมืองสุขาภิบาลและการจัดการระดับที่คนยุคใหม่ยังต้องทึ่งและที่นั่นคืออารยธรรมลุ่มแม่น้ำสินธุในขณะที่เมโสโปเตเมียกำลังวุ่นวายกับสงครามระหว่างนครรัฐและอียิปต์กำลังสร้างพีระมิดสูงเฉียดฟ้าเพื่อฟาโรห์ผู้เป็นดั่งเทพเจ้าที่อีกฝากหนึ่งของเอเชียใต้บริเวณลุ่มแม่น้ำสินธุและคงคา
ในดินแดนปัจจุบันก็คือปากีสถานและอินเดียตอนเหนืออารยธรรมที่ลึกลับและน่าอัศจรรย์ที่สุดกำลังเจริญรุ่งเรืองอย่างเงียบเชียบที่นี่ไม่มีพีระมิดไม่มีฟาโรห์ไม่มีซึกูเลตไม่มีหอคอยของเทพแต่ที่นั่นมีเมืองที่เป็นระเบียบที่สุดในโลกยุคโบราณเมืองที่มีระบบสุขาภิบาลผังเมืองและระบบการจัดการที่ล้ำหน้ากว่าหลายอารยธรรมนั่นคือลุ่มแม่น้ำสินธุนั่นเองหรือที่รู้จักกันในชื่อฮาราปาโมเฮนโจดาโรแปลว่าเนินศพถูกค้นพบในศตวรรษที่ 20แต่เมืองนี้เจริญรุ่งเรืองมานานกว่า 4,000 ปีมันไม่ได้เป็นเมืองที่เราเคยเห็นเหมือนเมโสโปเตเมียหรืออียิปต์แต่มันคือผังเมืองที่เป็นตารางบ้านแต่ละหลังหันหน้าทางเดียวกันมีถนนตัดกันเป็นมุมฉากเป็นแบบสถาปัตย์ยุคใหม่ทั้งเมืองมีระบบท่อระบายน้ำใต้ดินบ้านมีห้องน้ำส่วนตัวน้ำเสียจากบ้านก็จะถูกระบายผ่านรางหินที่ปิดสนิทไปยังระบบบำบัดน้ำเสียกลางบางอาคารมีลักษณะคล้ายห้องเก็บธัญพืชบางแห่งอาจใช้ประกอบพิธีกรรมเช่นอ่างใหญ่นี่คือการวางผังเมืองระดับที่แม้แต่เมืองในปัจจุบันยังทำไม่ได้สิ่งที่น่าแปลกก็คือไม่มีหลักฐานของราชวังไม่มีวัดไม่มีรูปปั้นกษัตริย์หรือเทพเจ้าสูงสุดนี่อาจจะเป็นอารยธรรมที่ไร้ศูนย์กลางอำนาจแบบแนวดิ่งมากที่สุดในโลกอาจจะเป็นการบริหารแบบสภาชุมชนหรือระบบเครือญาติบางนักวิชาการเสนอว่านี่อาจเป็นอารยธรรมที่พัฒนาความสมดุลระหว่างผู้คนได้ก่อนใครเพื่อนไม่มีสงครามไม่มีป้อมไม่มีกำแพงเมืองไม่มีบันทึกสงครามไม่มีภาพการล่าไม่มีการเฉลิมฉลองชัยชนะเหมือนพวกเขาเลือกที่จะอยู่ร่วมกันแทนที่จะเหนือกว่ากันเขาทิ้งร่องรอยของภาษาโบราณไว้บนตาประทับนับพันชิ้นมีสัญลักษณ์รูปสัตว์มนุษย์และเครื่องหมายแปลกๆจนถึงวันนี้ไม่มีใครอ่านมันออกได้เลยไม่มีโรสเซตตาสโตนสำหรับภาษาสินธุไม่มีเอกสารยาวๆไม่มีศิลาจารึกเราจึงไม่รู้ว่าพวกเขาพูดภาษาอะไรคิดอะไรหรือมีตำนานแบบไหนมันเป็นเพียงความเงียบงันของประวัติศาสตร์ที่รอการแก้ไขต่อไปแม้จะไม่มีวัดใหญ่นะครับแต่ก็พบอ่างพิธีกรรมขนาดใหญ่ในโมเฮนโจดาโรมีการออกแบบที่สามารถกักเก็บน้ำด้านในได้และมีท่อน้ำเข้าออกอย่างดีบ่งชี้ว่าการอาบน้ำอาจเป็นพิธีกรรมทางศาสนาหรือเกี่ยวข้องกับความบริสุทธิ์บางรูปแกะสลักที่พบแสดงภาพของมนุษย์ที่นั่งสมาธิมีเขาเหมือนเทพแพรคุปติต้นแบบของพระศิวะนักวิชาการบางคนจึงเชื่อว่าอารยธรรมสินธุอาจจะเป็นรากของศาสนาฮินดูในอนาคตและพวกเขาไม่ได้อยู่โดดเดี่ยวพวกเขาติดต่อค้าขายกับเมโสโปเตเมียพบตาประทับสินธุในเมืองอูและเมืองสำคัญของบาบิโลนพวกเขาแลกเปลี่ยนลูกปัดหินล้ำค่าผ้าทอโลหะและอาหารเส้นทางของแม่น้ำช่วยให้พวกเขาสามารถเชื่อมถึงกับทะเลอาหรับได้และออกสู่โลกกว้างแต่ชะตากรรมเมืองนี้นะครับเกิดการล่มสลายอย่างลึกลับราว 1,900 ปีก่อนคริสตกาลเมืองฮาราปาและโมเฮนโจดาโรค่อยๆหายไปจากแผนที่ประวัติศาสตร์ไม่มีร่องรอยสงครามไม่มีซากการเผาทำลายไม่มีศัตรูที่ลุกลามอย่างแน่ชัดแต่ทฤษฎีหลักๆก็คือการเปลี่ยนเส้นทางของแม่น้ำสินธุทำให้แหล่งน้ำหายไปพวกเขาเลยย้ายไปหรือเกิดภัยแล้งรุนแรงติดต่อกันหลายปีจนพวกเขาอยู่ไม่ได้หรือไม่ก็เกิดแผ่นดินไหวที่ทำให้เมืองไร้น้ำหรืออาจจะเป็นการลุกลามจากชนเผ่าอารยันซึ่งยังถกเถียงกันอยู่ถึงทุกวันนี้แต่สิ่งหนึ่งที่แปลกๆนะครับก็คือนักโบราณคดีได้พบโครงกระดูกกระจัดกระจายผิดธรรมชาติและมีบางจุดเจอหินหลอมละลายติดผนังเหมือนถูกเบิร์นด้วยความร้อนสูงแถมยังมีรังสีที่สูงผิดปกติเหล่านักทฤษฎีสมคบคิดก็มองว่านี่คือปรากฏการณ์ที่คล้ายระเบิดนิวเคลียร์และในตำนานของลามายานะของอินเดียเคยมีระบุไว้ว่ามีเมืองหนึ่งที่โดนความร้อนแผดเผาจนทรายละลายเป็นแก้วแต่ก็ยังไม่รู้ว่าอะไรเป็นต้นเหตุจริงๆกันแน่มันเกิดขึ้นอย่างช้าๆและลึกซึ้งอารยธรรมที่เงียบสงบลึกลับและเป็นระเบียบที่สุดในโลกกลับหายไปโดยไม่มีใครรู้เหตุผลที่แท้จริงแม้พวกเขาจะจากไปก็ยังมีบางสิ่งที่หลงเหลือไม่ว่าจะการออกแบบเมืองที่เป็นระบบน้ำที่ทันสมัยแนวคิดการจัดสรรทรัพยากรอย่างเท่าเทียมความเชื่อในความสะอาดสมดุลและการอยู่ร่วมกันแม้เราจะยังไม่เข้าใจพวกเขาทั้งหมดแต่พวกเขาอาจเข้าใจบางสิ่งที่เกี่ยวกับการอยู่ร่วมกันอย่างสงบมากกว่าที่เรารู้จักกันเสียอีกและในช่วงเวลาที่สินธุกำลังเงียบหายไปในหน้าประวัติศาสตร์ทางตะวันออกไกลบนลุ่มแม่น้ำเหลืองมีอีกเผ่าพันธุ์หนึ่งที่เชื่อว่าฟ้าได้มอบอานัตให้พวกเขาปกครองแผ่นดินคืออารยธรรมสุดท้ายที่เป็น4เสาหลักของโลกโบราณกำลังจะถือกำเนิดที่นี่คือจีนโบราณเมื่อสวรรค์มอบอำนาจให้กับราชันราว 2,070 ถึง 1,046 ปีก่อนคริสตกาลตั้งอยู่ทางตะวันออกของโลกข้ามทะเลทรายและภูเขาหิมะผ่านลุ่มแม่น้ำที่เชี่ยวกราดเป็นดินแดนที่มีฤดูร้อนชื้นและฤดูหนาวที่เยือกเย็นและแม่น้ำที่เปลี่ยนเส้นทางไหลทุกครั้งที่มีน้ำท่วมใหญ่ที่นั่นคือมนุษย์เริ่มตั้งรกรากอย่างมั่นคงและนี่คืออารยธรรมที่ยิ่งใหญ่
ที่ยืนหยัดอยู่ได้นานที่สุดในโลกกำลังจะก่อตัวขึ้นอย่างช้าๆบนลุ่มแม่น้ำเหลืองดินแดนสีเหลืองที่อุดมด้วยแร่ธาตุและแคลเซียมเริ่มผลักดันให้เกิดชุมชนที่แข็งแกร่งที่นั่นเองคือแหล่งกำเนิดของอารยธรรมจีนโบราณก่อนจะเข้าสู่ประวัติศาสตร์ตามพงศาวดารจีนมีตำนานของ3กษัตริย์5จักรพรรดิซึ่งเป็นต้นแบบของการปกครองแบบมีคุณธรรม 1. หวงตี้จักรพรรดิผู้รวมเผ่าใช้ปัญญาสร้างเข็มทิศเครื่องดนตรีและแพทย์แผนโบราณเหยาและซุนผู้ปกครองที่มอบอำนาจให้แก่ผู้มีคุณธรรมไม่ใช่เพราะสายเลือดตาโอวี่วีรบุรุษที่ปราบน้ำท่วมคือบุคคลในตำนานที่กลายเป็นผู้ก่อตั้งราชวงศ์แรกของจีนนั่นคือราชวงศ์เซี่ยจุดเริ่มต้นของอำนาจราชันราว 2,070 ปีถึง 1,600 ปีก่อนคริสตกาลแม้จะยังไม่มีหลักฐานโบราณคดีชัดเจนเท่าราชวงศ์ต่อมาแต่พงศาวดารจีนยกให้ราชวงศ์เซี่ยคือราชวงศ์แรกของจีนต้าโอวี่ได้สถาปนาการปกครองแบบราชวงศ์สืบทอดจากบิดาสู่บุตรซึ่งต่างจากระบบเลือกผู้นำโดยคุณธรรมแบบก่อนหน้านั่นคือจุดเริ่มต้นของความเชื่อที่ว่าสวรรค์มอบอำนาจให้กับกษัตริย์ผู้ปกครองแต่หากกษัตริย์ประพฤติผิดความชอบธรรมจะถูกถอนและราชวงศ์จะล่มสลายมาถึงยุคราชวงศ์ซางพลังแห่งเหล็กเทพและอักษรราว 1,600 ปีถึง 1,046 ปีก่อนคริสตกาลคืออารยธรรมจีนโบราณที่มีหลักฐานชัดเจนที่สุดในยุคแรกเช่นนครหลวงหยางอินใกล้เมืองอันหยางปัจจุบันมีวังหลวงสุสานและเขตชั้นในชั้นนอกที่นี่เราพบสิ่งน่าตะลึงหลายอย่างกระดองเต่าทำนายโชคชะตาซึ่งเป็นต้นแบบของอักษรจีนในปัจจุบันสำริดหล่อสำหรับภาชนะพิธีกรรมและอาวุธในศูนย์กลางของศาสนาราชวงศ์ซางไม่ใช่มีแค่เทพบนฟ้าอย่างเดียวแต่รวมถึงวิญญาณบรรพบุรุษการเส้นไหว้บรรพบุรุษถือเป็นเรื่องสำคัญอย่างยิ่งคนตายยังมีอิทธิพลในโลกคนเป็นและสามารถช่วยหรือทำร้ายลูกหลานได้เชื่อกันว่าเทียนตี้หรือฟ้าดินเป็นมหาเทพสูงสุดที่มองเห็นทุกอย่างและเป็นผู้อนุญาตให้อำนาจแก่กษัตริย์ซางราชวงศ์ซางใช้ระบบศักดินาแบบเครือญาติเชื้อพระวงศ์แต่ละสายถูกส่งไปปกครองหัวเมืองรายรอบสร้างระบบการควบคุมแบบเครือข่ายกระจายอำนาจแต่ยังยึดกับศูนย์กลางชนชั้นสูงมีสำริดเสื้อผ้าไหมและเครื่องประดับหยกขณะที่สามัญชนทำงานไร่นาเลี้ยงสัตว์และบูชาบรรพบุรุษของตนเองซางมีการใช้ม้าศึกรถศึกธนูและอาวุธสำริดพวกเขาทำสงครามเพื่อขยายอำนาจปราบชนเผ่าอื่นและรักษาผลประโยชน์ทางการค้าแต่ในท้ายที่สุดความเหลื่อมล้ำและการใช้ชีวิตหรูหราของราชวงศ์ซางก็กลายเป็นสัญญาณแห่งความเสื่อมถอยช่วงราว 1,046 ปีก่อนคริสตกาลชนเผ่าโจวทางตะวันตกได้รวมกำลังและภายใต้การนำของพระเจ้าอู่แห่งโจวพวกเขาโจมตีเมืองหลวงของซางและโค่นราชวงศ์เก่าได้สำเร็จจากนั้นราชวงศ์โจวจึงสถาปนาหลักการที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของการเมืองจีนเทียนหมิงอานัตจากสวรรค์หากผู้ปกครองดีสวรรค์จะให้ปกครองต่อหากผู้ปกครองเลวร้ายจะมีภัยพิบัติโรคระบาดหรือการกบฏเกิดขึ้นเป็นสัญญาณว่าอานัตถูกถอนสิ่งที่จีนโบราณเหลือทิ้งเอาไว้คืออักษรจีนยังใช้ได้ถึงทุกวันนี้แนวคิดอานัตจากฟ้ากลายเป็นรากฐานของราชวงศ์ต่อมาความสัมพันธ์ระหว่างรัฐศาสนาบรรพบุรุษระบบราชการแบบเครือญาติความรู้ด้านดาราศาสตร์ปฏิทินเกษตรและโลหะวิทยาเมื่อทั้ง4อารยธรรมแรกได้ถือกำเนิดแล้วโลกจึงกลายเป็นโครงข่ายของมนุษย์ที่มีระบบศาสนาการเมืองการค้าและสงครามแม้จะอยู่ห่างกันคนละซีกโลกแต่สิ่งที่4อารยธรรมนี้มีเหมือนกันก็คือแม่น้ำคือศูนย์กลางความเชื่อและโครงสร้างเกษตรกรรมคือรากฐานและมนุษย์ไม่ได้อยู่กับธรรมชาติอีกต่อไปมนุษย์เริ่มเปลี่ยนโลกให้กลายเป็นโลกที่เป็นของมนุษย์เองและหลังจากนี้อารยธรรมอื่นๆก็จะเริ่มเกิดขึ้นทั้งเพื่อค้าขายเพื่อสู้และเพื่อเรียนรู้จากผู้ยิ่งใหญ่ทั้ง4เส้นทางอารยธรรมเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้นหลังจากที่4อารยธรรมได้วางรากฐานของโลกมนุษย์ในแต่ละทวีปอย่างมั่นคงโลกไม่ได้เงียบงันอย่างที่คิดแต่กลับเต็มไปด้วยเสียงกระซิบจากดินแดนอื่นๆเสียงของผู้คนที่หุบเขาป่าเขาทะเลทรายและชายฝั่งผู้ที่แม้ไม่ได้สร้างพีระมิดหรือวิหารแต่ก็มีเรื่องราวของตนเองในช่วงเวลาเดียวกันอารยธรรมลองๆได้ก่อตัวขึ้นรอบๆบางแห่งจะรุ่งเรืองขึ้นมาเทียบเท่าบางแห่งจะคอยเฝ้าสังเกตและเรียนรู้จนถึงวันหนึ่งจะกลายเป็นผู้เปลี่ยนประวัติศาสตร์เช่นอารยธรรมอิหร่านอยู่ทางตะวันตกของเมโสโปเตเมียตั้งอยู่ในบริเวณปัจจุบันก็คืออิหร่านตอนใต้เป็นศัตรูสำคัญของซูเมเรียนและบาบิโลนเมืองหลวงคือซูซาต่อมาเป็นศูนย์กลางความสำคัญของจักรวรรดิเปอร์เซียในอนาคตมีภาษาและระบบเขียนเป็นของตนเองและปัจจุบันยังถอดรหัสได้แค่บางส่วนเท่านั้น
พวกเขายิ่งใหญ่ขึ้นลงตามจังหวะของสงครามในเมโสโปเตเมียเอลามถือว่าเป็นจุดเชื่อมระหว่างเมโสกับเอเชียกลางอารยธรรมรองต่อมาก็คืออารยธรรมฮิตไทบนเขาสูงแห่งอนาโตเลียตั้งอยู่ในภูมิภาคที่เป็นตุรกีตอนกลางในปัจจุบันเริ่มปรากฏราว 1,600 ปีก่อนคริสตกาลเป็นผู้ใช้เหล็กกล้าไอรอนเอจก่อนใครในภูมิภาคตะวันออกกลางมีระบบกฎหมายคล้ายบาบิโลนแต่เน้นความเป็นมนุษย์มากกว่าเป็นคู่แข่งทางสงครามกับอียิปต์ในศึกคาเดสกับรามเสสที่ 2สร้างพันธมิตรและศัตรูกับรัฐเล็กๆอื่นๆเช่นมิตานีและอัสซีเรียจุดเด่นคือความสามารถในการบริหารหลากหลายเชื้อชาติอารยธรรมมิโนวันอารยธรรมทะเลแห่งเกาะครีตถือเป็นอารยธรรมยุโรปแห่งแรกก่อนกรีกตั้งอยู่ในเกาะครีตตั้งอยู่ในทะเลเมดิเตอร์เรเนียนพัฒนาการเขียนแบบลิเนียเอปัจจุบันยังอ่านไม่ออกสร้างพระราชวังที่ซับซ้อนเช่นพระราชวังนอร์ซอสเชื่อกันว่าเป็นแรงบันดาลใจให้กับเขาวงกตมิโนทอร์ในตำนานกรีกล่มสลายจากภูเขาไฟระเบิดหรือสึนามิขนาดใหญ่ที่ซานโตรินีพวกเขามีการเคารพบูชาเทพิสตรีและมีระบบการค้าทางเรือที่เจริญรุ่งเรืองอารยธรรมมิตานีรัฐกันชนระหว่างยักษ์ใหญ่ตั้งอยู่ระหว่างฮิตไทและอัสซีเรียชาวฮูริผสมผสานวัฒนธรรมแบบเมโสโปเตเมียกับอินโดอารยันมีอิทธิพลต่อเทพวรุณะอินทราและอื่นๆแทรกต้นเขาศาสนาฮินดูเป็นพันธมิตรกับอียิปต์ในบางช่วงมีเจ้าหญิงแต่งงานกับฟาโรห์สุดท้ายก็ถูกลุกลามจากฮิตไทและอัสซีเรียภาพรวมเป็นอาณาจักรขนาดกลางแต่เจรจาเก่งรู้จักยืดหยุ่นแต่ไม่มั่นคงพอจะยืนยาวอารยธรรมฟินิเซียเจ้าแห่งการเดินเรือและอักษรตั้งอยู่บริเวณฝั่งเลบานอนในปัจจุบันไม่มีจักรวรรดิรวมศูนย์มีแต่นครรัฐเช่นไซดอนไทบิบลอสมีอักษรฟินิเซียนซึ่งเป็นต้นแบบของอักษรกรีกลาตินและอาหรับเชี่ยวชาญในด้านการค้าทะเลและสีม่วงไทยอันล้ำค่ามีอาณานิคมไกลถึงคาเทสในแอฟริกาเหนือสิ่งยิ่งใหญ่คือพวกเขาสร้างมรดกด้านภาษาให้โลกแม้จะไร้กษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่อารยธรรมอิสราเอลชนกลุ่มเล็กที่สร้างศรัทธาที่ยิ่งใหญ่เดิมทีคือชนเผ่าเล่ร่อนที่เคลื่อนที่อยู่ในดินแดนคานาอันเชื่อกันว่ารวมเผ่าเป็นอาณาจักรภายใต้กษัตริย์ซาอูลดาวิดและโซโลมอนราว 1,000 ปีก่อนคริสตกาลมีความโดดเด่นเรื่องพระเจ้าองค์เดียวท่ามกลางยุคของเทพหลายองค์พงศาวดารปัญญาและคำพยากรณ์กลายเป็นรากฐานของศาสนายิวคริสต์อิสลามพลังของพวกเขาอยู่ที่เรื่องเล่าความศรัทธาและอิทธิพลทางวัฒนธรรมในอนาคตในขณะที่4อารยธรรมหลักกำลังเข้าสู่ความสั่นคลอนอารยธรรมรองเหล่านี้กำลังกลายเป็นนักแสดงบนเวทีโลกบางแห่งจะผงาดขึ้นแทนที่เช่นอัสซีเรียโรมันและเปอร์เซียบางแห่งก็จะทิ้งไว้เพียงเงาแต่เงานั้นจะทอดยาวถึงโลกในปัจจุบันโลกกำลังเข้าสู่ยุคของสงครามศาสนาและอาณาจักรพันธมิตรและอารยธรรมใหม่ที่จะเปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์ของคนทั้งโลกก็กำลังจะถือกำเนิดขึ้นในเวทีถัดไปเมื่อโลกโบราณเข้าสู่ช่วง 1,200 ปีก่อนคริสตกาลเสียงกระทบของเหล็กเสียงคำรามของทัพรถศึกและเงาของความวุ่นวายเริ่มปกคลุมพื้นที่กว้างใหญ่ช่วงเวลานี้นักประวัติศาสตร์เรียกว่าการล่มสลายของยุคสำเร็จอาณาจักรใหญ่หลายแห่งที่เคยยืนยงมานับศตวรรษเริ่มสั่นคลอนล่มสลายหรือหายไปอย่างลึกลับภายในเวลาไม่ถึง200 ปีและนั่นมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญอย่างแรกคือชนเผ่าทะเลเงามืดจากท้องทะเลชาวอียิปต์โบราณบันทึกไว้ว่าพวกเขามาโดยทางทะเลไร้ถิ่นฐานไร้ที่มาแต่มีอาวุธพร้อมพังและพร้อมเผาทุกเมืองที่ขวางหน้าชนเผ่าทะเลคือกลุ่มหลากหลายเชื้อชาติที่อาจจะมาจากทะเลอีเจียนหรือแถบเมดิเตอร์เรเนียนตะวันออกพวกเขาเคลื่อนพลลึกลับสู่ชายฝั่งของลิแวนตีเมืองชายฝั่งฟินิเซียฮิตไทและพยายามโจมตีอียิปต์ถึง2 ครั้งฟาโรห์รามเสสที่3ป้องกันไม่ได้ในครั้งสุดท้ายแต่ต้องใช้ต้นทุนมหาศาลอียิปต์ไม่เคยฟื้นตัวจากความวุ่นวายนี้ได้เลยการล่มสลายของฮิตไทจากจักรวรรดิสู่เท่าฐานอาณาจักรฮิตไทที่เคยยิ่งใหญ่ถูกตีแตกเมืองหลวงฮัตตุซาถูกเผาเหลือเพียงซากหินเงียบงันการล่มสลายของฮิตไทไม่ใช่เพราะว่าเพียงสงครามแต่รวมถึงภัยแล้งการแย่งทรัพยากรภายในและการลุกคือของเมืองท้องถิ่นเมโสโปเตเมียวิกฤตแห่งบาบิโลนและอัสซีเรียตอนต้นในขณะที่ฮิตไทล่มเมโสโปเตเมียเองก็ไม่มั่นคงราชวงศ์บาบิโลนเก่าถูกเปลี่ยนมือโดยกลุ่มแคชไซที่อ่อนแอกว่ารุ่นก่อนแต่อัสซีเรียตอนเหนือเริ่มฟื้นตัวอย่างช้าๆพวกเขากลับกลายเป็นผู้ชนะในศตวรรษถัดไปแต่ยังไม่ใช่ตอนนี้ยุคสุดท้ายของอียิปต์
ความรุ่งโรจน์ครั้งสุดท้ายหลังรัมเสสที่3อียิปต์เข้าสู่ยุคแห่งการเสื่อมถอยอย่างต่อเนื่องราชวงศ์ได้ถูกแย่งชิงโดยนักบวชหรือแม่ทัพความสามารถในการควบคุมดินแดนต่างๆลดลงอย่างรวดเร็วแม้ยังมีโครงสร้างศิลปะและพิธีกรรมที่ยิ่งใหญ่แต่เปลือกของความศักดิ์สิทธิ์ไม่ได้ช่วยให้ฟาโรห์มีอำนาจจริงอีกต่อไปลุ่มแม่น้ำสินธุล่มสลายแบบเงียบงันโดยสมบูรณ์ในช่วงเวลานี้สินธุไม่ได้ล่มสลายในปัจจุบันทันด่วนโมเฮนโจดาโรและฮาราปาถูกทิ้งล้างทีละแห่งไม่มีการสู้รบไม่มีการเผาทำลายมีเพียงร่องรอยของการหายไปจากแผนที่การเปลี่ยนแปลงของเส้นทางน้ำภัยแล้งและการลดจำนวนประชากรการเปลี่ยนแปลงทางสภาพอากาศถูกมองว่าเป็นต้นเหตุหลักจีนการเปลี่ยนราชวงศ์ครั้งสุดท้ายครั้งใหญ่ที่สุดในฝั่งจีนราชวงศ์ซางได้ถึงจุดอ่อนแอผู้คนเริ่มหมดศรัทธาในกษัตริย์ผู้หญิงพยองและทุจริตจนกระทั่งชาวโจวทางตะวันตกโค่นซางและก่อตั้งราชวงศ์โจวซึ่งใช้หลักเทียนหมิงเพื่อสร้างความชอบธรรมนี่เป็นช่วงเวลาที่จีนได้สร้างแนวคิดใหม่ทางการเมืองและเป็นหนึ่งในไม่กี่อารยธรรมที่ไม่ล่มในช่วงนี้กรีกยุโรปและตะวันตกลุกขึ้นจากเท่าฐานในเวลาเดียวกันอารยธรรมไมซีนีในกรีกโบราณก็ถูกชนเผ่าทะเลทำลายแต่กลายเป็นแค่ต้นกำเนิดของยุคมืดของกรีกที่ในภายหลังจะฟื้นตัวกลับมาเป็นเอเธนสปาร์ตาและคลาสสิคอลกรีซส่วนในยุโรปตะวันตกอารยธรรมสำริดแบบยุคหินไปยังครอบงำอยู่แต่เริ่มมีร่องรอยของการใช้เหล็กแล้วและการตั้งถิ่นฐานที่ซับซ้อนมากขึ้นสรุปเหตุใดอารยธรรมมากมายจึงล่มสลายในเวลาใกล้เคียงกันนักประวัติศาสตร์ได้เสนอทฤษฎีร่วมหลายประการเช่นภัยแล้งต่อเนื่องมีหลักฐานจากวงปีต้นไม้และชั้นดินแผ่นดินไหวและภูเขาไฟส่งผลต่อทะเลและเมืองชายฝั่งการล่มสลายของการค้าเมื่อเมืองค้าหลักถูกทำลายเมืองเล็กก็ขาดทรัพยากรสงครามเผ่าพันธุ์และการอพยพที่อาจเป็นสาเหตุระบบราชการที่เปราะบางไม่สามารถรับมือกับวิกฤตได้จากยุคของสิ่งมหัศจรรย์และวิหารแห่งเทพเจ้าเข้าสู่ยุคการล่มสลายวิกฤตและการแย่งชิงแต่ภายใต้เท่าฐานนั้นเมล็ดพันธุ์ของโลกยุคใหม่กำลังเติบโตและผู้ที่จะเรียนรู้จากอดีตกำลังถือกำเนิดเพื่อสถาปนาอาณาจักรที่จะเปลี่ยนแปลงทวีปต่างๆไปตลอดกาลยุคแห่งจักรวรรดิกำลังจะเริ่มต้นหลังพายุแห่งการล่มสลายโลกได้เข้าสู่ช่วงเวลาแห่งการฟื้นฟูและสร้างใหม่ผู้ที่รอดมาจากการพังทลายของอารยธรรมเก่าคือผู้ที่ได้เรียนรู้ว่าความอยู่รอดต้องมาพร้อมกับอำนาจที่มั่นคงนี่คือยุคที่มนุษย์เริ่มสร้างจักรวรรดิพื้นที่กว้างใหญ่หลายชนชาติภายใต้กษัตริย์องค์เดียวระบบเดียวและภาษาเดียว 1. อัสซีเรียจักรวรรดินักรบแห่งความโหดเหี้ยมหลังฟื้นตัวจากยุคมืดอัสซีเรียเริ่มก่อตั้งจักรวรรดิที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งในโลกโบราณภายใต้กษัตริย์อย่างอัสซูบานิปาลและทิกรัตพิลิเซอร์ที่3พวกเขาได้ใช้กำลังทหารชั้นสูงลดศึกวินัยและการสร้างความหวาดกลัวเพื่อยึดครองดินแดนจากเมโสโปเตเมียถึงอียิปต์เขาใช้วิธีกวาดต้อนประชากรของศัตรูไปยังเมืองใหม่เป็นการปลดล่าของศัตรู 2. นีโอบาบิโลนการฟื้นฟูแห่งความรุ่งโรจน์เมื่ออัสซีเรียอ่อนแรงบาบิโลนฟื้นขึ้นอีกครั้งภายใต้เนบูคัดเนสซาร์ที่2เขาคือผู้สร้างสวนลอยแห่งบาบิโลนหนึ่งใน7สิ่งมหัศจรรย์ของโลกและผู้จับขังชาวยิวไปเป็นเฉลยในการกักขังที่บาบิโลนซึ่งเป็นจุดเปลี่ยนของศาสนายิวเมืองบาบิโลนกลายเป็นศูนย์กลางทางวัฒนธรรมศาสนาและดาราศาสตร์แต่ความรุ่งโรจน์ของเขาจะอยู่ได้อีกไม่นาน 3. เปอร์เซียจักรวรรดิที่กว้างใหญ่ที่สุดในยุคนั้นภายใต้การนำของไซรัสมหาราชและดาริอัสเปอร์เซียรวมอาณาจักรตั้งแต่แม่น้ำสินธุถึงทะเลเมดิเตอร์เรเนียนพวกเขาสร้างระบบวิหารแขวงมีทางหลวงจักรวรรดิมีระบบไปรษณีย์มีเงินตรากลางและมีการบริหารศาสนาอย่างอดทนศาสนาเซโลอัสเตอร์เกิดขึ้นในช่วงนี้และเป็นต้นแบบแนวคิดเทพดีเทพร้ายในศาสนาอื่นเปอร์เซียคือจักรวรรดิแรกที่รวมอาณาจักรอำนาจและการบริหารเข้าด้วยกันขณะที่เปอร์เซียขยายดินแดนทั่วโลกก็เกิดการระเบิดของความคิดหลายดินแดนไม่ได้สู้กันด้วยอาวุธแต่สู้กันด้วยแนวคิดนี่คือยุคของปัญญาศาสนาและการเมืองแบบใหม่จีนลัทธิขงจื้อเต๋าและสงครามแห่งแนวคิดยุคราชวงศ์โจวแตกออกเป็นรัฐต่างๆยุคชุนจิวจ้านกวอที่ทำให้เกิดสงคราม100รัฐและการแย่งชิงความชอบธรรมผลข้างเคียงก็คือการเกิดของลัทธิต่างๆเช่นขงจื้อระบบศีลธรรมความกตัญญูและระเบียบครอบครัวเล่าจื้อเต๋าความเรียบง่ายไม่ฝืนธรรมชาติ
โมจื้อความรักแบบเท่าเทียม ต่อต้านสงคราม 2. อินเดียพุทธศาสนาและศาสนาเชนขณะที่ลุ่มแม่น้ำคงคารุ่งเรืองภายใต้จักรวรรดิมคธะเจ้าชายสิทธัตถะโคตมะหรือพระพุทธเจ้าสละราชออกแสวงหาการหลุดพ้นจากทุกข์ของโลกขณะเดียวกันมหาวีระก็ก่อตั้งศาสนาเชนซึ่งเน้นการไม่เบียดเบียนโดยเด็ดขาดสองศาสนานี้จะเปลี่ยนแปลงภูมิทัศน์ของศาสนาอินเดียตลอดกาล 3. กรีกเมืองรัฐปัญญาแห่งโลกตะวันตกนครรัฐอย่างเอเธนและสปาร์ตาเริ่มเฟื่องฟูเอเธนกลายเป็นศูนย์กลางของประชาธิปไตยการละครและปรัชญานักปราชญ์เช่นโซเครติสการตั้งคำถามต่อความจริงเพลโตอุดมคติสาธารณรัฐอริสโตเติลตรรกะชีววิทยาการเมืองแม้เป็นเมืองเล็กแต่แนวคิดของพวกเขาจะทรงอิทธิพลไปอีกนับพันปีสงครามศาสนาและรากฐานของโลกปัจจุบันราว300 ปีก่อนคริสตกาลเมื่อแนวคิดเจริญควบคู่กับจักรวรรดิโลกก็เริ่มปะทะกันอีกครั้งด้วยดาบและศรัทธาเช่นอเล็กซานเดอร์มหาราชศาลตะวันตกกับตะวันออกผู้นำชาวมาซิโดเนียพิชิตเปอร์เซียอินเดียและอียิปต์ภายในไม่กี่ปีสร้างจักรวรรดิฮิลแลนิกผสมผสานวัฒนธรรมกรีกกับตะวันออก 2. โรมจากเมืองเล็กสู่จักรวรรดิอมตะโรมจะเปลี่ยนจากสาธารณรัฐสู่จักรวรรดิภายใต้ซีซ่าและออกกุสตุสสร้างถนนระบบกฎหมายกองทัพแบบมืออาชีพและวัฒนธรรมที่แผ่ขยายทั่วเมดิเตอร์เรเนียน 3. อาณาจักรโมริยะรวมอินเดียเป็นหนึ่งเดียวจักรวรรดิอินเดียที่ยิ่งใหญ่ที่สุดอโศกมหาราชเปลี่ยนจากนักรบเป็นผู้อุปถัมภ์พุทธศาสนาและเผยแผ่ธรรมะไปทั่วเอเชียนี่คือจุดสิ้นสุดของคลิปนี้จากจุดเริ่มต้นของโฮโมเซเปียนส์สู่การสร้างโลกของมนุษย์อารยธรรมแรกและอารยธรรมอื่นๆจากมือเปล่าที่ล่าสัตว์สู่มือที่เขียนประวัติศาสตร์ขึ้นมาสร้างกฎหมายและจับดาบสู้รบกัน4อารยธรรมแรกได้สร้างรากฐานสำคัญให้แก่คนรุ่นหลังได้นำรากฐานนี้มาสร้างโลกใหม่ที่เราอาศัยอยู่จนถึงทุกวันนี้นี่คือเรื่องเล่าของพวกเราทุกคนเรื่องที่ยังไม่จบและยังเขียนต่อในทุกวันและในพาร์ทของกำเนิดโลกกำเนิดมนุษย์กำเนิดสิ่งมีชีวิตผมจะขอจบไว้ตรงนี้นะครับหลังจากนี้จะเล่าเป็นประวัติศาสตร์ตำนานเป็นเรื่องไปถ้าใครยังไม่ชมกำเนิดโลกตอนที่1และตอนที่2อย่าลืมเข้าไปดูในช่องได้เลยครับหรือไม่แน่คลิปต่อไปผมอาจจะเล่าประวัติศาสตร์ของศาสนาต่างๆนะครับแบบกำเนิดศาสนานี้ปีนี้อะไรประมาณนั้นถ้าใครสนใจอยากดูก็อย่าลืมเม้นต์ติดตามไลค์แชร์ให้ผมด้วยนะครับอยากได้เรื่องอะไรคอมเมนต์มาบอกไว้ได้เลยสามารถสนับสนุนผมผ่านช่องทาง QR Code ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้หรือระบบสมาชิกได้แล้วถ้าอยากเลี้ยงกาแฟผมกดซุปเปอร์แทงค์ได้เลยครับวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับบาย